สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะครับผมทำคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป10อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยซึ่งคลิปนั้นได้รับความนิยมมากนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าพันไม้ที่เรานำมาทำบอนไซนั้นมีลักษณะเด่นข้อดีอย่างไรในการทำบอนไซนะครับวันนี้เรามาเจาะลึก10อันดับนั้นกันครับอันดับที่10เป็นต้นเพมน่าเป็นพันไม้ที่นิยมทำบอนไซกันมาหลายปีแล้วนะครับลักษณะทั่วไปของเพมน่านะครับเพมน่าทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่2อย่างในบ้านเรานะครับเป็นเพมน่าไทยและเพมน่าไต้หวันเพมน่าไทยเป็นเพมน่าที่เกิดในประเทศไทยนะครับมีโครงสร้างอยู่ในประเทศไทยมีอยู่แถบทางป่าชายเลนแล้วก็ในเกาะในทะเลนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ทางริมทะเลนะฮะทางจังหวัดตราดพวกนี้มีทางจันทบุรีพวกนี้นะครับแต่ว่าทางใต้เนี่ยจะเยอะมากนะครับทางใต้เนี่ยเท่าที่ผมไปสัมผัสมาเนี่ยจะมีอยู่ทางป่าชายเลนในป่าปาล์มในริมน้ำหรือในเกาะนะครับโครงสร้างพวกนี้จะเป็นโครงสร้างที่เก่าแก่และมีซากนะครับเป็นลักษณะออกธรรมชาตินะฮะมีหลากหลายรูปทรงนะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับเรานิยมเอาเพมน่าไทยนั้นมาเสียบใบไต้หวันนะฮะเนื่องจากเพมน่าใบไต้หวันเนี่ยเขาจะมีใบเล็กนะครับมีลักษณะใบที่เล็กกลมเป็นมันนะครับเพมน่าไต้หวันเนี่ยเป็นเพมน่าที่สายพันธุ์เนี่ยเข้ามาจากไต้หวันเรามาจากการปักชำนะครับระยะหลังเนี่ยเราใช้มาจากกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนจัดรากลงดินนะครับหรือนำเพมน่าไต้หวันเนี่ยมาทำเป็นไม้เกาะหินซึ่งคุณสมบัติพวกนี้เป็นคุณสมบัติเด่นเลยนะของเพมน่าไต้หวันคือนำมาเกาะหินได้จัดรากได้การจัดรากแล้วนำไปลงดินหรือปลูกในกระถางเนี่ยจะทำให้เพมน่าเนี่ยโตเร็วนะครับเพมน่าทั้งเพมน่าไทยและเพมน่าไต้หวันลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับคือผิวพรรณเนี่ยคล้ายๆกันใบจะมีกลิ่นนะครับแล้วก็มีดอกออกดอกตรงปลายนะฮะซึ่งดอกเนี่ยเขาจะไม่เด่นนักการออกดอกของเพมน่าเนี่ยเราจำเป็นต้องตัดทิ้งไปนะฮะในกรณีที่เรากำลังเลี้ยงให้เพมน่าเจริญเติบโตเนี่ยนะครับโครงสร้างเพมน่าของไทยเนี่ยจะเป็นโครงสร้างจากธรรมชาติจะมีซากอยู่ในตัวนะครับซึ่งซากของเขาเองก็เนื้อแข็งนะครับพอๆกับเทียนทะเลนะครับซึ่งเพมน่าไทยเนี่ยพอเรานำมาเสียบไต้หวันปัจจุบันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะมาเสียบเป็นตัวใบแหลมนะฮะเพมน่าใบแหลมลักษณะเด่นหลักๆเลยของเพมน่าเนี่ยนะครับใบเขาจะใหญ่แต่พอเรามาตัดหรือลิดใบครั้งเดียวเนี่ยใบเขาจะเล็กลงโดยเฉพาะเพมน่าไต้หวันเนี่ยจะเล็กลงเหลือเล็กนิดเดียวเองนะครับทั้งที่ในช่วงสร้างเนี่ยใบเขาจะใหญ่มากนะครับเช่นเดียวกับเพมน่าไทยเหมือนกันนะครับเราสามารถทำให้เล็กลงได้ด้วยการลิดใบนะครับแต่ว่าเขาจะเล็กลงอย่างช้าๆนะครับไม่เล็กได้อย่างเพมน่าไต้หวันข้อดีของเพมน่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีข้อถี่นะครับข้อของเขาเนี่ยถี่พอข้อของเขาถี่เนี่ยทำให้ข้อของเขากระชับซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของการทำบอนไซนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเพมน่านะครับก็คือกิ่งเขาเหนียวนะเข้าง่ายเข้าลวดได้ง่ายนะครับเข้าลวดดัดทิศทางได้ง่ายกิ่งไม่หักง่ายนั่นเองนะครับผิวเรียบเนียนสวยที่ผมเลี้ยงเองเนี่ยนะครับผมทำเพมน่าเนี่ยมันจะโตเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดีนะครับเทคนิคพิเศษในการเลี้ยงเพมน่านะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยเลี้ยงเพมน่ามายาวนานพอสมควรนะครับก็จะได้ประสบการณ์นะครับเทคนิคพิเศษเนี่ยของการเลี้ยงเพมน่านะครับเวลาเราเข้าลวดเพมน่าเนี่ยนะฮะเราสามารถเข้าได้เลยตั้งแต่กิ่งมันยังเขียวๆอยู่นะครับเพราะว่าบางครั้งเพมน่าพอมันแตกกิ่งมากิ่งเขียวยาวเลยนะครับโดยทั่วไปไม้ชนิดอื่นๆเนี่ยถ้ากิ่งยังเขียวอยู่เราจะไม่ค่อยเข้าลวดกันแต่ถ้าเพมน่านะครับกิ่งเขาจะค่อนข้างใหญ่เราเข้าลวดได้เลยนะครับเข้าลวดเพมน่าเหมือนกันนะครับเข้าลวดโดยเทคนิคส่วนตัวของผมเองผมจะเข้าลวดขนาดเท่ากับกิ่งนะครับโดยทั่วไปเราทำบอนไซกันนะครับหลักการมันก็จะบอกว่าขนาดของลวดเนี่ยจะประมาณครึ่งหนึ่งหรือ1 ใน 3ของขนาดกิ่งนะครับแต่ว่าผมทำเพมน่าเนี่ยเพมน่าเป็นไม้โตไวนะครับผมก็จะใช้ขนาดเท่ากับกิ่งเพื่อเข้าลวดเลยนะครับเพราะพอเขาโตไปเนี่ยน้ำหนักใบเขาจะใหญ่มากนะช่วงที่เลี้ยงให้สมบูรณ์เนี่ยใบเขาจะใหญ่มากพอใบใหญ่มากกิ่งใหญ่มากเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักที่เยอะนะครับก็จะทำให้ลวดเนี่ยประคองไม่อยู่บางครั้งเราจำเป็นต้องใช้ไม้ไผ่ปักเสริมยึดเอาไว้นะครับเพื่อช่วยให้เพมน่านั้นมี
ลักษณะกิ่งเป็นอย่างที่เราต้องการนะครับไม่หักนะครับอันนี้เป็นเทคนิคในการเลี้ยงนะครับดอกที่ออกมาเนี่ยเขาจะออกตรงปลายกิ่งเราใช้การตัดทิ้งเอานะครับแล้วก็ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ของเพมน่าเนี่ยเราเลี้ยงไปในช่วงที่เราต้องการให้เขาเจริญเติบโตนะครับเมื่อเราซอยไปแล้วหรือเราตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยแตกใบครั้งต่อไปเขาจะเล็กเลยนะครับเมื่อเราสร้างเพมน่าได้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เกาะหินหรือไม้ทรงต้นหรือทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราสร้างรายละเอียดของเพมน่าแล้วนะครับสร้างได้แล้วได้พุ่มแล้วเนี่ยพุ่มของเขาเนี่ยจะแตกกิ่งเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการซอยพุ่มของเพมน่าเนี่ยอย่างน้อยเดือนละครั้งจำเป็นต้องซอยพุ่มเอาไว้เปิดช่องว่างเอาไว้นะครับที่เราเปิดช่องว่างเอาไว้เพราะว่าให้แสงแดดเข้าถึงนะครับแล้วก็ลดปริมาณของใบของเขาลงถ้าใบของเขาแน่นมากนะครับปริมาณพุ่มใบเขาแน่นมากแสงแดดไม่ถึงพุ่มข้างในพุ่มข้างในจะทิ้งกิ่งไม้ข้างในจะทิ้งกิ่งนะครับแล้วก็เป็นที่สะสมของโรคและแมลงได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของเพมน่าซึ่งเพมน่าพอสร้างมาแล้วนะครับสร้างจบเป็นฟอร์มแล้วเนี่ยซอยพุ่มง่ายนะครับแยกชั้นของพุ่มเนี่ยง่ายเพราะว่าใบเขาแน่นนะครับแล้วข้อถี่นะโอกาสตัดไปไม่นานเขาจะแตกพุ่มให้โตเร็วเป็นไม้ที่โตเร็วสร้างเป็นบอนไซเนี่ยใช้ระยะเวลาสร้างที่ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะเด่นของเพมน่านะครับจะพอสรุปได้ว่า1เขามีข้อถี่ใบเล็กนะครับเป็นลักษณะเด่นของเพมน่ากิ่งเหนียวนะครับเข้าลวดดัดได้ง่ายโตไวครับช่วงที่เราสร้างบอนไซเนี่ยเราจะสร้างกิ่งต่อยอดต่อเขียงพวกนี้เขาจะโตไวนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาอยู่ได้ในดินแทบทุกชนิดนะครับส่วนตัวผมเองที่ผมปลูกนะครับผมก็ใช้วัสดุปลูกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นใบก้ามปูล้วนนะครับปลูกหลายๆท่านก็ใช้สูตรหนึ่งของผมไปผสมกับสับเล็กนะฮะผสมมะพร้าวสับเล็กอีกนะครับซึ่งเพมน่าเนี่ยอยู่ได้ในวัสดุปลูกแทบทุกชนิดโตได้เร็วนะครับยกเว้นวัสดุปลูกที่เป็นดินเหนียวพวกนี้นะฮะไม่เหมาะที่จะปลูกนะครับการปลูกเพมน่าปลูกแล้วลดน้ำให้เยอะนะครับลดน้ำให้ชุ่มเพราะเพมน่าเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากรากฝอยก็จะแตกเร็วการแตกรากฝอยเร็วเนี่ยหมายความว่าต้นไม้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วนะครับพอเจริญเติบโตได้เร็วรากเขาจะเต็มกระถางเร็วการตัดแต่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางก็ทำได้ง่ายเช่นกันนะครับเมื่อไม้เราสร้างจบไปแล้วรากเต็มกระถางแล้วนะครับก็อดน้ำ1 วันนะครับอดน้ำ1 วันให้ดินค่อนข้างแห้งแล้วยกออกมาจากกระถางนะครับเราสามารถใช้มีดหรือกรรไกรตัดแต่งรากออกได้นะครับ50% ได้เลยนะครับจากปริมาณรากเดิมแล้วเติมวัสดุปลูกใหม่ลงไปนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนดินเพมน่าซึ่งง่ายมากนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะลองเปลี่ยนดินด้วยตัวเองนะครับผมแนะนำว่าเพมน่าเนี่ยเป็นการซ้อมมือที่ดีมากนะครับเพราะว่าเขาอดทนแล้วก็ง่ายนะครับในการตัดแต่งเพราะว่ารากไม่แข็งไม่เหนียวมากนักนะครับเมื่อเราเปลี่ยนดินเพมน่านะครับเราก็จะไว้ในพื้นที่ลำไรเนี่ยสักประมาณ7 วันดูพอใบเริ่มแตกหรือใบชุดเก่าไม่มีอาการเหี่ยวหรือสลดก็นำออกแดดได้เพมน่าชอบแดดชอบน้ำนะครับเทคนิคการเลี้ยงเพมน่าให้งามเนี่ยอยู่น้ำให้เยอะแล้วก็แดดอย่างน้อยเนี่ยครึ่งวันหรือแดดเต็มวันเลยจะยิ่งดีมากนะครับเมื่อเขาเติบโตได้ดีนะครับการใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับโดยส่วนตัวผมเองผมใช้ปุ๋ยละลายช้าในการให้บอนไซแทบทุกชนิดนะครับซึ่งการให้ปุ๋ยในเพมน่านั้นผมให้ปริมาณไม่มากนักนะครับเพราะว่าเพมน่าเป็นไม้ที่หากินเก่งด้วยธรรมชาติของเขาแล้วใบเนี่ยเขาจะเขียวตลอดนะครับเติบโตได้ดีนะครับถ้าเขาได้ปุ๋ยมากเกินไปใบของเขาจะค่อนข้างใหญ่และข้อจะยืดนะครับเพราะฉะนั้นให้ปุ๋ยเพมน่าผมจะไม่ให้มากนักให้ในปริมาณที่เขาพอสมบูรณ์นะครับการตัดแต่งเพมน่านะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับเลี้ยงกิ่งเพมน่านั้นผมจะไม่เลี้ยงกิ่งใหญ่มากนักเพราะว่าช่วงที่เราสร้างรายละเอียดอะไรอีกกิ่งของเพมน่าจะโตอีกเพราะว่าเป็นไม้ที่เนื้ออ่อนนะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างเติบโตได้เร็วนะครับกิ่งที่เราจะทำเนี่ยก่อนได้ขนาดเราก็เบรกแล้วก็สร้างรายละเอียดนะครับข้อตาข้อใบของเพมน่าเนี่ยถี่มากเพราะฉะนั้นการทดข้อต่อข้อเนี่ยไม่มีเลยในเพมน่านะครับจะใช้กี่ข้อก็ได้ตามความเหมาะสมของลักษณะของความใหญ่หรือลักษณะของต้นนะครับซึ่งเพมน่าเนี่ยทำได้หลายทรงนะครับ
ตอนจัดรากลงดินทำเป็นทรงต้นทำเป็นไม้ตกกระถางทำเป็นเกาะหินทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับหรือดัดให้เป็นทรงบัณฑิตคดงอนะฮะอันนี้เป็นลักษณะเด่นของเพมน่านะครับข้อควรระวังในการเลี้ยงเพมน่านะครับตามประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงเพมน่ามาผมจะเจออยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือหนอนเจาะต้นหนอนเจาะต้นเนี่ยเราจะไม่รู้ได้เลยนะครับจนกว่ามันจะเกิดโรคมาแล้วนะฮะเกิดแมลงเข้าไปเจาะแล้วนะครับวิธีการของเราก็คือใช้วิธีการด้วยการป้องกันนะครับการป้องกันเนี่ยถ้าเราจะป้องกันแบบปลอดภัยนะครับแล้วก็อาจจะใช้น้ำส้มกวนไม้ฉีดที่ต้นที่ใบลงดินอะไรพวกนี้นะครับฉีดเพื่อป้องกันแมลงอยู่แล้วนะครับซึ่งหนอนเจาะต้นเนี่ยเราต้องใช้วิธีป้องกันนะครับหรือโรยยานะครับมียาประเภทที่โรยที่พื้นดินไปนะครับแล้วก็รากเขาก็จะดูดซึมขึ้นไปพวกนี้นะฮะเป็นการป้องกันส่วนพอมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเห็นจากมันจะมีขี้ดินที่ใต้ต้นนะครับจะคล้ายๆเม็ดปุ๋ยเลยแต่มันลักษณะกลมๆและเป็นเนื้อไม้ของเนื้อเพมน่าก็จะออกขาวๆหรือน้ำตาลอ่อนๆอะไรเงี้ยกลมๆหลายๆเม็ดนะครับที่ต้นและกิ่งเนี่ยใบกิ่งนั้นน่ะจะเริ่มเหี่ยวนะครับจะค่อยๆเหี่ยวไปนะฮะอันเนี้ยมาจากหนอนเจาะต้นซึ่งดูได้จากสังเกตได้จากพื้นดินนะครับแล้วกิ่งนั้นจะเสียไปเลยนะครับพอโดนหนอนเจาะต้นไปแล้วเนี่ยกิ่งนั้นเราจำเป็นต้องตัดทิ้งนะครับโดยสังเกตง่ายๆว่าใต้กิ่งนั้นน่ะมันจะมีรูนะครับซึ่งเราจะใช้ลวดหรืออะไรแยงเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปได้เลยนะฮะคราวนี้มันจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาเนี่ยส่วนมากมันจะออกไปทางปลายกิ่งนะครับเราจำเป็นต้องตัดกิ่งนั้นทิ้งนะครับแล้วพอตัดทิ้งเนี่ยเราจะเห็นแผลข้างในนะฮะถ้ามีรูอีกมีรูโดยใช้ลวดหรือไม้ทิ่มเข้าไปเนี่ยยังเข้าไปได้อีกแสดงว่ามีตัวหนอนอยู่ในนั้นนะครับเราก็จำเป็นต้องกำจัดหนอนนั้นนะครับด้วยการฉีดยาฆ่าแมลงเข้าไปในรูนั้นนะฮะอาจจะใช้สลิงดูดยาฆ่าแมลงแล้วก็ฉีดเข้าไปในรูเพื่อฆ่าแมลงนะครับไม่งั้นเขาจะไปเจาะต้นในบริเวณอื่นอีกเจาะต้นเจาะกิ่งอีกก็ทำให้ต้นไม้เราเสียหายได้หรือถ้ามันเจาะเยอะมากๆต้นไม้อาจจะตายได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนอนเจาะต้นนะครับที่เจอนะครับวิธีการป้องกันเนี่ยก็ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดป้องกันโดยทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นแล้วก็จำเป็นต้องใช้วิธีอย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับอย่างที่2ข้อควรระวังอันนี้เป็นข้อควรระวังพิเศษเลยของเพมน่านะครับก็คือเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งเนี่ยจะมีลักษณะสีขาวๆเกาะที่ต้นเกาะที่กิ่งนะครับซึ่งส่วนมากเขาเกาะเนี่ยถ้าเราไม่ทันสังเกตนะครับเขาจะเกาะอยู่ในที่อับมองไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ใต้กิ่งบ้างอยู่ใบทึบๆเนี่ยอยู่ในกิ่งบ้างนะครับพวกเนี้ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเพลี้ยแป้งนะครับลักษณะของเขาจะเป็นสีขาวๆนะครับเหมือนแป้งเลยนะครับเกาะอยู่เต็มเลยนะครับถ้าปล่อยให้มันระบาดมันก็จะขึ้นลามไปเรื่อยทั้งต้นนะครับอันเนี้ยมันจะไปดูดน้ำเลี้ยงทำให้ต้นไม้โทรมและตายได้นะครับการรักษาเพลี้ยแป้งเนี่ยก็ใช้อยู่หลายอย่างหลายวิธีนะครับวิธีคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี้ยครั้งแรกเลยพอผมเจอเพลี้ยแป้งเนี่ยผมก็จะใช้ยาฆ่าแมลงแล้วก็จุ่มด้วยแปรงสีฟันและขัดนะครับขัดออกนะฮะแล้วก็ขัดซ้ำอีกถ้ายังไม่หายนะครับมาครั้งหลังเนี่ยผมก็ใช้วิธีนั้นนะครับคือใช้ยาฆ่าแมลงผมจะฉีดยาฆ่าแมลงทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับฉีดไว้ก่อน1วันนะครับการฉีดยาฆ่าแมลงไม่ว่าจะเป็นพันไม้ชนิดใดนะครับฉีดในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับห้ามฉีดในเวลาที่แสงแดดจัดเพราะฉะนั้นผมจะฉีดทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับแล้ววันต่อมาผมก็จะใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยครับผสมน้ำแล้วก็จุ่มใช้แปรงขัดออกในบริเวณที่เป็นนะครับขัดออกให้หมดให้เห็นเนื้อไม้เลยนะครับให้ขาวๆของเขาออกหมดทั้งต้นนะครับแล้วจำเป็นต้องดูให้หมดนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่แอบหลบตามากๆนะครับหลังจากผมขัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้เครื่องฉีดที่เราฉีดล้างรถพวกนี้ฮะเครื่องฉีดแรงดันสูงนะครับแต่ว่าผมจะปรับน้ำให้มันบานๆหน่อยนะครับแล้วก็ฉีดล้างต้นอีกทีหนึ่งทั้งต้นเลยผมใช้คำว่าทั้งต้นเลยนะครับฉีดทั้งต้นเลยทั้งใบทั้งกิ่งทั้งอะไรพวกนี้ฉีดให้ต้นขาวเลยนะครับคือขาวหมายถึงว่าเห็นเป็นเปลือกเนื้อไม้เลยนะครับหลังจากนั้นผมก็จะฉีดไล่ที่หน้าดินอีก
ไล่หน้าดินอีกนะครับให้ตัวเพลียแป้งเนี่ยหลุดออกไปนอกกระถางเลยนะครับอันนั้นเป็นวิธีการรักษาของผมนะครับแล้วก็ต้องสังเกตดูตรงที่ขึ้นนะครับว่าเขาขึ้นอยู่ตรงไหนนะครับส่วนมากเนี่ยเขาขึ้นอยู่บริเวณที่เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับซอกกิ่งซอกใบนะครับบางทีอยู่ในรากอยู่ในมุมอับนะครับในบริเวณช่องแคบๆที่เป็นช่องว่างของต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะไปอยู่ตรงนั้นเรามองไม่เห็นนะครับก็ใช้เครื่องฉีดแรงดันสูงเนี่ยฉีดออกให้หมดล้างต้นให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็ฉีดล้างที่หน้าดินด้วยครับหลังจากนั้นก็ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับฉีดซ้ำไปที่ต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีดลงที่พื้นดินด้วยผมใช้คำว่าที่พื้นดินด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเพี้ยไปอยู่ในพื้นดินด้วยไปอยู่ใต้ดินอีกนะครับไปเกาะที่รากหลังจากที่เรารักษาเขาไปแล้วด้วยวิธีดังกล่าวแล้วนะครับยังจำเป็นต้องระมัดระวังเขาต่อไปนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราลดน้ำนะครับเพมน่านะครับเราลดน้ำลดฉีดใบไปด้วยลดฉีดใบฉีดต้นไปด้วยนะฮะก็เป็นการช่วยลดโรคลดแมลงพวกนี้ไปได้ในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเรารักษาเขาไปแล้วนะครับก็ยังจำเป็นต้องระมัดระวังดูแลเขาต่อนะครับถ้าต้นยังโทรมอยู่ทั้งที่บริเวณด้านบนต้นเนี่ยไม่มีเพี้ยมีอะไรเกาะรบกวนแล้วนะครับเราก็ต้องอดน้ำสักวันหนึ่งแล้วก็ยกตุ้มขึ้นมาดูนะครับบางครั้งเพี้ยมันไปอยู่ในดินอีกนะครับพอไปอยู่ในดินวิธีที่เราจะทำได้ก็คือการเปลี่ยนดินนะครับเพมน่าเปลี่ยนดินเมื่อมีเพี้ยเนี่ยเราล้างรากได้นะครับใช้น้ำฉีดล้างรากเอาดินเก่าออกนะครับแล้วก็ตัดแต่งรากก็จะทำให้เพี้ยมันหมดไปนะครับหลังจากนั้นเมื่อเปลี่ยนดินแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังต้องให้ยาบ่อยนิดนึงนะครับยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลงก็ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับเขาจะมียาฆ่าเพี้ยแป้งนะครับซึ่งการให้ยาฆ่าแมลงทุกชนิดเนี่ยกับพันไม้ทุกชนิดนะครับเขาจะให้หมุนเวียนไปนะครับเขาจะไม่ซ้ำด้วยตัวเดิมยี่ห้อเดิมนะครับเขาจะเปลี่ยนนะครับเมื่อเราครั้งนี้เราให้ตัวนี้ไปยังมีโรคแมลงตัวนี้กลับมาอีกเราก็เปลี่ยนชนิดนะครับคือฆ่าเพี้ยแป้งเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนชนิดไปนะครับอันนี้เป็นเทคนิคการเอาชนะเพี้ยแป้งของเพมน่าครับนี่ก็คือลักษณะทั่วๆไปของเพมน่านะครับที่เราเลี้ยงต้นไม้นะครับบางครั้งเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่รู้นิสัยหรือไม่รู้การรักษาโรคแมลงของเขาเนี่ยก็ทำให้ต้นไม้ตายไปแล้วก็ทำให้เราเบื่อนะครับบางครั้งเราสร้างมาจนจบเลี้ยงมาอยู่กับเรามาหลายปีแล้วเป็นโรคแมลงแล้วเรารักษาไม่ถูกต้องไม่ถูกทางก็ทำให้ต้นไม้เสียหายได้ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องควบคู่กับการดูแลการรักษาด้วยนะครับเพราะว่าต้นไม้ก็เหมือนคนทั่วๆไปนะครับมีวันที่จะเจ็บป่วยนะครับมีวันที่จะตายจากนะครับอันนั้นเป็นธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเขาเจ็บป่วยแล้วเราสามารถรักษาตามอาการของเขาได้นะครับและที่รักษาง่ายที่สุดคือเมื่อเขาเริ่มเป็นแต่ทางที่ดีคือการป้องกันนะครับการป้องกันไม่ให้เพมน่ามีโรคแมลงก็คือให้ยาฆ่าแมลงนั่นเองนะครับป้องกันเอาไว้นะครับถ้าจะให้ปลอดภัยก็ใช้เป็นน้ำส้มควันไม้ครับซึ่งน้ำส้มควันไม้ก็ให้ทีหน่อยนะครับ7 วัน 10 วันทุก7 วันหรือ10 วันนะครับส่วนยาฆ่าแมลงต่างๆนั้นตามฉลากข้างขวดข้างกล่องนะครับอันนี้จะกำหนดไม่ได้ว่าทุกกี่วันนะฮะมันแล้วแต่คุณสมบัติของยาแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับเมื่อเราดูแลต้นไม้ได้ทำต้นไม้ได้ต้นไม้ก็จะอยู่กับเราอย่างยืนยาวนะครับเพราะว่าการสร้างบอนไซต้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับการดูแลรักษาจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นใดพันธุ์ใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเรารู้นิสัยของเขาอย่างดีเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถเลี้ยงเขาได้อย่างยืนยาวนะครับวันนี้เป็นเพมน่านะครับซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่เรานิยมในการทำบอนไซนะครับไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่เนี่ยเพมน่าสามารถเป็นพันธุ์ไม้ที่เหมาะในการทำบอนไซทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับ10นะครับในคลิปต่อไปจะเป็นอันดับ9นะครับเป็นต้นม่วงเจริญซึ่งผมจะนำคุณสมบัติข้อดีของม่วงเจริญและเทคนิคต่างๆในการเลี้ยงม่วงเจริญให้ยืนยาวในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันวันนี้เรายังอยู่ในคลิปเรื่องการเจาะลึก10 อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่ในอันดับที่ 9 เป็นต้นม่วงเจริญนะครับคลิป10 อันดับนั้นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับม่วงเจริญนะครับเป็นพันไม้ที่นำเข้ามาจากเวียดนามนะครับชื่อว่าลินซามเข้ามาประเทศไทยหลายปีแล้วนะครับน่าจะร่วม10 ปีได้แล้วนะฮะเป็นพันไม้ที่เลี้ยงได้ในประเทศไทยเพราะว่าภูมิอากาศของเวียดนามกับไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยเติบโตได้ดีม่วงเจริญนะครับเป็นพันไม้ที่เหมาะในการทำบอนไซเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากเป็นพันไม้ที่ออกดอกดกตลอดปีด้วยนะครับลักษณะพิเศษของม่วงเจริญนะครับม่วงเจริญที่นิยมในบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่3ชนิดนะครับมีตัวใบใหญ่ใบกลางแล้วก็ใบเล็กนะครับลักษณะใบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเป็นรูปไข่เล็กแต่ขนาดเนี่ยจะต่างกันลักษณะดอกเหมือนกันเลยพันธุ์ใบใหญ่ก็จะดอกใหญ่นะครับแล้วก็พันธุ์เล็กก็ดอกเล็กลงมานะครับลักษณะเด่นของม่วงเจริญที่น่าทำเป็นบอนไซเป็นอย่างยิ่งก็คือดอกหอมและดอกดกตลอดปีนะครับคือเมื่อเขาออกดอกเนี่ยเขาจะออกดอกเต็มต้นนะฮะลักษณะกิ่งของเขาเนี่ยกิ่งเหนียวเข้ารวดได้ง่ายข้อตาถี่นะครับแล้วตัวใบใหญ่โดยเฉพาะใบใหญ่เนี่ยเมื่อดอกหมดนะฮะดอกเขาร่วงไปเขาก็จะติดฝักนะครับการขยายพันธุ์ของเขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการนำฝักนั้นไปเพาะเมล็ดนะครับหรือเป็นกิ่งตอนจัดรากได้นะฮะทำเกาะหินได้ทำเป็นไม้ทรงตกกระถางได้ทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับและใช้วิธีปักชำนะครับซึ่งการปักชำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ไม่ติดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการปักชำต้องใช้สเปรย์น้ำนะครับคือตั้งเวลาสเปรย์ก็โอกาสติดหรือเปอร์เซ็นต์ติดเนี่ยจะเยอะมากขึ้นนะครับส่วนการตอนติดง่ายนะครับเมื่อออกรากมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาจัดรากนะครับได้เหมือนกับโมกเหมือนกับเพมหน้าเหมือนกับไม้ทั่วๆไปนะครับแล้วนำไปลงดินหรือขยายกระถางก็จะได้ต้นที่ใหญ่ขึ้นม่วงเจริญทำบอนไซได้ทุกขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดไม้เล็กไม้จิ๋วหรือไม้ใหญ่แล้วแต่โครงสร้างที่เราได้มานะฮะจากความนิยมต่างๆเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี้ยม่วงเจริญเนี่ยได้ถูกนำมาทำเป็นไม้ประดับทั่วๆไปด้วยนะครับซึ่งเมื่อทำเป็นไม้ประดับทั่วๆไปไม้กระถางส่วนมากที่เราเจอเนี่ยลักษณะของเขาจะขึ้นมาพุ่มเป็นทรงธรรมชาติหลายๆลำหรือเป็นลักษณะคล้ายกลุ่มกอครับบางครั้งเราสามารถนำมาตัดแต่งออกเป็นทรงธรรมชาติคล้ายๆทรงใบก้ามปูนะฮะอย่างที่เราเรียกกันว่าทรงธรรมชาติอะไรพวกนี้นะฮะก็จะได้เป็นบอนไซเลี้ยงเลยจุดเด่นหลักๆของม่วงเจริญครับม่วงเจริญจะเป็นพันไม้ที่เข้ารวดได้ง่ายนะฮะเนื่องจากกิ่งเหนียวแล้วก็ข้อถี่และใบเขาเล็กครับในตัวใบใหญ่เนี่ยอาจจะมีหนามอยู่บ้างนะครับเมื่อเราตัดหนามทิ้งเนี่ยหนามเขาก็จะไม่ขึ้นอีกนะครับส่วนใบกลางใบเล็กใบกลางเนี่ยก็จะมีหนามเล็กน้อยไม่เยอะมากมายเลยนะครับส่วนใบเล็กเนี่ยไม่เห็นนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของม่วงเจริญเลยคือข้อถี่นะครับแล้วก็ปลูกได้กับดินแทบทุกชนิดนะครับในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ใบก้ามปูมาล่อนหมักได้ที่นะครับใช้เป็นสูตรหนึ่งในการปลูกม่วงเจริญรากเขาก็จะแตกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับใช้ดินได้เหมือนกันหมดนะครับและลักษณะอีกอย่างหนึ่งของม่วงเจริญที่เด่นเลยนะครับก็คือการออกดอกนะครับดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีม่วงและดอกหอมนะครับออกดอกตลอดปีเมื่อดอกชุดนี้ร่วงไปนะครับเราก็ตัดแต่งพุ่มตัดแต่งพุ่มตัดให้ได้ตามที่ต้องการนะครับอีกประมาณเดือน2 เดือนเขาก็จะออกอีกลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของม่วงเจริญนะครับคือสามารถทำไม้ได้หลากหลายรูปทรงนะครับเราสามารถจัดรากเป็นกิ่งตอนทำเป็นไม้ทรงต้นได้นะครับเป็นไม้โคนคู่เป็นไม้กลุ่มกอได้หรือรากของเขาเนี่ยเมื่อเราตอนมาได้รากยาวแล้วเนี่ยเราสามารถนำมาทำเป็นไม้เกาะหินได้ทำเป็นไม้ทรงตกกระถางได้ในทรงธรรมชาติของเขาเองที่เขาขึ้นมาเนี่ยบางต้นขึ้นเป็นกลุ่มกอก็สามารถเป็นกลุ่มกอจากธรรมชาติได้เลยตัดแต่งคัดกิ่งได้เลยนะครับเป็นไม้ที่โตไวนะครับเมื่อนำมาลงดินหรือขยายกระถางนะฮะม่วงเจริญออกดอกง่ายด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยเขาก็ออกดอกด้วยธรรมชาติของเขาอันนี้เป็นลักษณะเด่นข้อเด่นของม่วงเจริญเลยนะครับ
และม่วงเจริญเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากครับต้องรดน้ำให้เยอะๆรดน้ำให้มากในที่นี้หมายความว่าเรารดน้ำเนี่ยให้น้ำไหลออกก้นกระถางไปเลยนะครับในวันที่แดดจัดในฤดูร้อนอาจจะต้องให้วันละ2 ครั้งเช้าเย็นนะครับหรือดูหน้าดินเอานะครับแต่ถ้าเรารดน้ำให้ชุ่มๆเลยทุกวันเนี่ยก็วันละครั้งก็เพียงพอนะครับหรือเมื่อเราไม่อยู่ไปต่างจังหวัดหรือมีธุระไม่ได้อยู่บ้านหลายวันสามารถนำม่วงเจริญที่อยู่ในกระถางเนี่ยสามารถนำไปแช่น้ำในกระบะน้ำนะครับมีหล่อน้ำเอาไว้แล้วก็แช่น้ำสักประมาณ 1-2 นิ้วให้ท่วมกระถางขึ้นมานะครับม่วงเจริญก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นข้อเด่นเลยนะครับเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายและเท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับยังไม่ค่อยเจอโรคเจอแมลงที่มารบกวนนะครับการขยายพันธุ์ของม่วงเจริญนะครับเราก็ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับการตอนกิ่งไม่ว่าจะเป็นกิ่งขนาดเท่านิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วโป้งหรือขนาดใหญ่เนี่ยตอนได้หมดม่วงเจริญสามารถออกรากได้ออกง่ายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับอันนี้สามารถตอนกิ่งได้นะครับปักชำนะฮะปักชำได้เสียบกิ่งได้บางท่านเนี่ยชอบตัวใบเล็กหรือตัวใบกลางเนี่ยนะครับก็เอาตัวใบกลางเนี่ยไปเสียบกับของต้นใบใหญ่ก็ทำได้นะครับส่วนตัวใบเล็กไปเสียบได้หรือไม่นั้นอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะยังไม่เคยทำและยังไม่มีข้อมูลว่าทำได้ไหมนะครับส่วนมากก็จะใช้ในตัวใบเล็กทำเป็นใบเล็กหมายถึงใบแคระนะครับก็ทำเป็นบอนไซเลยนะปัจจุบันม่วงเจริญเลี้ยงในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้ต้นใหญ่แล้วนะฮะสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปแล้วนะครับในตลาดที่ขายพันไม้ประดับหรือในงานประกวดบอนไซที่มีร้านค้ามาขายบอนไซนะครับหรือตามร้านขายบอนไซทั่วไปก็จะเห็นม่วงเจริญประดับอยู่นะครับนอกจากกิ่งเหนียวใบเล็กดอกหอมแล้วนะครับม่วงเจริญเป็นไม้ที่อดทนมากนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะทดลองตัดรากเปลี่ยนกระถางดูนะครับเพราะมันเป็นไม้ที่อดทนเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ฟื้นตัวไวลักษณะการเลี้ยงนะครับเหมือนกับบอนไซทั่วๆไปนะครับคือน้ำและแดดนะครับเมื่อเราได้แดดเยอะม่วงเจริญก็จะให้ดอกเยอะไปด้วยนะครับถ้าเราเลี้ยงในพื้นที่ที่แดดน้อยกิ่งเขาจะค่อนข้างยืดนิดนึงแล้วก็ดอกก็จะน้อยไปด้วยแต่ถามว่า3ชนิดออกดอกหมดไหมออกดอกทุกชนิดนะครับและออกเนี่ยเขาจะออกทั้งต้นนะครับเมื่อออกดอกนะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปรดน้ำโดนดอกนะครับไม่ว่าไม้ดอกทุกชนิดนะครับเวลาเขาออกดอกนะครับเรารดน้ำจะไปโดนดอกเขาจะร่วงเร็วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ไม้ดอกออกดอกเนี่ยให้รดที่โคนต้นนะครับพยายามอย่าไปโดนดอกเขานะครับม่วงเจริญก็เช่นกันนะครับอย่าไปรดโดนดอกถ้ารดโดนดอกอายุของดอกเขาจะร่วงเร็วขึ้นนะครับเมื่อดอกร่วงตัดแต่งกิ่งตัดแต่งพุ่มไปนะครับใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกดอกอีกปุ๋ยที่ผมใช้อันนี้เป็นเทคนิคผมเองนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับสูตร3 เดือนเนี่ยสูตรเสมอ3 เดือนนะครับให้ไปเขาก็ออกดอกได้ดีนะครับในกรณีของร้านไม้ดอกไม้ประดับเขาก็จะใช้เป็นปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งก็ให้ผลดีเช่นกันนะครับข้อควรระวังประสบการณ์ที่เจอนะครับไม่ค่อยมีโรคไม่ค่อยมีแมลงที่มารบกวนนะครับยังไม่เจอโรคแมลงที่ชัดเจนนะครับข้อควรระวังเนี่ยอาการที่เจอบ่อยๆเลยก็คือใบเขาจะเหลืองเลี้ยงไปอยู่ๆแล้วใบเหลืองนะครับใบเหลืองและร่วงกับใบเหลืองและแห้งกรอบติดต้นนะครับอาการที่สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับถ้าใบเหลืองเนี่ยมักจะมาจากขาดน้ำหรือรดน้ำไม่พอนะครับบางครั้งบอกว่าลดเยอะนะครับหรือฝนตกแต่ว่าทำไมใบมันยังร่วงใบมันยังเหลืองอีกนะครับเพราะบางครั้งฝนตกนะครับถ้าฝนตกมานะถ้าตกไม่หนักมากหรือตกหนักแต่ไม่นานนะครับน้ำฝนเนี่ยมันจะติดที่ใบนะครับมันจะลงที่ดินน้อยนะฮะอันนี้ก็ทำให้น้ำไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ม่วงเจริญเนี่ยใบเหลืองได้นะครับส่วนใบเหลืองแห้งกรอบติดต้นเนี่ยอันนี้เป็นอาการที่น่ากลัวมากนะครับน่าจะมาจากการขาดน้ำนานๆนะครับแล้วที่เจออาการนี้มักจะเป็นตัวใบเล็กน่าจะมาจากเชื้อราด้วยนะครับเพราะว่าตัวใบเล็กเนี่ยอยู่ในกระถางเล็กๆหรือพุ่มหนาเกินไปเนี่ยความชื้นมันมากเชื้อรามันมาตามดินนะอันนั้นผมสันนิษฐานเอานะครับน่าจะมาจากเชื้อราแล้วก็ใบเขาจะแห้งกรอบติดต้นนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงโดยทั่วไปเนี่ยรดน้ำให้เพียงพอเนี่ยโอกาสที่จะเกิดแบบนี้
น้อยมากนะครับไม้ทุกชนิดนะครับเวลาฝนตกมาแล้วนะครับข้อควรสังเกตก็คือเอามือไปจับดินดูหรือจิ้มที่ดินดูนะครับบางครั้งฝนตกก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำฝนไปไม่ถึงโคนต้นหรือลงไปไม่เพียงพอก็ทำให้รากไม่สามารถกินน้ำได้ก็ทำให้ต้นไม้ขาดน้ำนะฮะอันนี้เป็นอาการหลักๆเลยของม่วงเจริญซึ่งโรคแมลงผมยังไม่เห็นนะครับยังไม่ได้พบส่วนลักษณะที่ใบมันร่วงหรือใบแห้งกรอบติดต้นเนี่ยลองใช้มีดหรือเล็บขูดที่ผิวต้นดูนะครับถ้าผิวต้นยังเขียวอยู่นะครับก็ลองเคาะให้ใบมันร่วงให้หมดนะครับแล้วก็รดน้ำให้เยอะๆนะครับรดน้ำให้ชุ่มนะครับเมื่อรดน้ำชุ่มไปแล้วก็ใช้B1ผสมน้ำรดซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรในที่นี้หมายความว่าพื้นที่ชายคาบ้านหรือใต้ร่มไม้นะครับอาจจะโดนแดดเช้าสักถึง10 โมงเช้าอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ความหมายของลำไรหรือใต้ร่มสแลนนะฮะอันนี้คือความหมายร่มลำไรของผมนะครับนำไม้มาพักตัวไว้นะครับแล้วก็รดน้ำให้เพียงพอนะครับผมเชื่อว่าสักประมาณ 7-10 วันเนี่ยเขาจะแทงใบอ่อนนะครับแล้วใบเขาจะไม่เหลืองเพิ่มอันนี้คือม่วงเจริญรอดแน่นะครับแล้วพอเขาแตกใบมาชุดนี้เขาก็มักจะติดดอกเต็มต้นมาด้วยแต่ในกรณีที่ใบแห้งกรอบติดต้นลองเอาเล็บขูดดูเหมือนกันหรือลองใช้มีดขูดที่ลำต้นดูนะครับถ้าลำต้นมันไม่เขียวหรือเขียวแบบไม่สดใสนะครับก็โอกาสรอดนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ลองใช้วิธีนั้นดูก็คือรดน้ำให้เพียงพอแล้วก็ใช้ B1 ช่วยนะครับก็อาจจะกู้ม่วงเจริญให้กลับมาได้นะครับแต่โอกาสจะมีค่อนข้างน้อยนะครับสรุปนะครับม่วงเจริญเป็นพันไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะนำมาเลี้ยงนะครับเนื่องด้วยตัดแต่งง่ายเข้ารวดง่ายกิ่งเหนียวดอกดกมีความทนทานสามารถตัดรากแล้วเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางพวกนี้นะครับมือใหม่ลองซ้อมทำกับไม้ง่ายๆพวกนี้นะครับอย่างเช่นม่วงเจริญเนี่ยเราซ้อมตัดรากเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินดูอะไรพวกนี้นะครับโอกาสรอดเนี่ยสูงมากจึงเป็นพันไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่เล่นนะครับสำหรับมือเก่ามืออาชีพแล้วม่วงเจริญยิ่งเป็นพันไม้น่าทำนะครับเพราะว่าไม้ดอกให้ดอกดกนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของเขาดอกดกสีม่วงและดอกหอมตลอดปีอันนี้คือเสน่ห์ของม่วงเจริญเลยสามารถทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับมีอยู่หลายชนิดนะครับแต่บ้านเราที่จะเห็นกันเนี่ย3 ชนิดคือใบใหญ่ใบกลางใบเล็กนะครับแล้วก็มีใบหูกระจงตัวนั้นใบจะไม่มีหนามแต่ดอกเขาจะติดน้อยนะครับอันนั้นก็มีดอกใบด่างด้วยนะครับที่เท่าที่เห็นนะครับอันนี้ก็เป็นม่วงเจริญที่สามารถนำมาทำบอนไซได้ทำได้หลากหลายรูปทรงขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งนะครับหรือปักชำตอนกิ่งสามารถนำมาจัดรากทำเป็นเกาะหินทำเป็นทรงตกกระถางทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับแล้ววิธีการเลี้ยงม่วงเจริญให้งามนะครับเทคนิคง่ายๆก็คือรดน้ำให้เยอะนะครับม่วงเจริญเป็นพันธุ์ไม้ที่ชอบน้ำมากนะครับวัสดุปลูกให้เป็นดินโปร่งๆนะครับระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วทุก2 ปี 3 ปีหรือเมื่อรากเต็มกระถางเปลี่ยนดินทีนึงนะครับตัดแต่งรากแล้วก็เติมวัสดุปลูกใหม่ก็จะทำให้ม่วงเจริญเติบโตได้ดีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือม่วงเจริญหาซื้อง่ายมากครับปัจจุบันนี้ขยายพันธุ์กันเป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็สามารถนำมาทำบอนไซได้อีกด้วยนี้เป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าเลี้ยงสำหรับบอนไซในประเทศไทยครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ใน10 อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่ในลำดับที่ 8เป็นการเจาะลึกของต้นไทรนะครับไทรเป็นพันไม้ที่ทำบอนไซประจำประเทศไทยมาเนี่ยนานหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เราเริ่มเล่นบอนไซกันใหม่ๆนะครับต้นไทรเนี่ยมันจะเป็นพันไม้ที่เราได้พบเห็นโดยทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะตามบ้านตามวัดหรือตามสถานที่ต่างๆนะครับเนื่องจากนกกาเนี่ยเขากินเมล็ดไปแล้วก็ถ่ายออกมานะครับแล้วเมล็ดของเขาตกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นต้นมาแล้วก็เติบโตเราก็สามารถนำต้นพวกนี้ขุดมาทำเป็นบอนไซได้ซึ่งคนเล่นบอนไซในยุคแรกๆนะครับบ้านเราก็ใช้ต้นไทรนี่แหละครับสำหรับต้นไทรที่เห็นกันโดยทั่วไปที่นำมาทำเป็นบอนไซบ้านเราเนี่ย
แรกๆเลยตอนผมเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยผมจะเห็นเป็นไซใบแก้วเป็นพันไม้ที่นำมาทำบอนไซได้ยุคแรกๆเลยนะครับแล้วก็เป็นพวกไซอังกฤษไซใบกลมนะครับที่จะเห็นมากมายในช่วงนั้นนะครับหลังๆเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งสักประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการนำไซจีนมาจากต่างประเทศโครงสร้างของเขาเนี่ยสวยมากนะครับรากเขาจะรอบเลยนะฮะแล้วก็ต้นใหญ่ครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยแปลกหูแปลกตาบ้านเรามากนะครับจนทำให้บ้านเราเนี่ยตอนกิ่งแล้วก็จัดรากทำกันเป็นแบบคล้ายของจีนเลยนะครับเนื่องจากต้นไทรเป็นพันไม้ที่หาง่ายนะครับแล้วก็เติบโตได้ดีในเมืองไทยนะครับและที่สำคัญคือมีพันธุ์ที่หลากหลายมากนะครับมีทั้งไซใบแก้วไซอังกฤษไซใบกลมนะครับในยุคนั้นที่จะเห็นนะครับแล้วก็ต่อมามีไซจีนนะครับไซจีนเนี่ยมีหลายตัวเลยนะฮะจะมีเป็นไซไทเกอร์หรือที่เราเรียกกันว่าไซเกาหลีนะครับแล้วก็ไซใบไมกุจีนะครับอันนี้จะมีลักษณะใบเล็กและไซจีนมีอีกหลายชนิดนะครับอยู่ที่ลักษณะของใบลักษณะของผิวที่มันแตกต่างกันนะครับลักษณะเด่นของไซนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็มีกิ่งที่เหนียวเหมาะมากสำหรับการทำบอนไซลักษณะเด่นของเขาคือสามารถกิ่งตอนขยายได้นะครับด้วยการตอนกิ่งจัดรากแล้วนำมาเกาะหินซึ่งเหมาะมากนะครับไซเนี่ยเป็นพันธุ์ไม้ที่เหมาะมากสำหรับในการนำมาทำเกาะหินนะครับเพราะว่ายิ่งเกาะนานรากยิ่งแนบแล้วก็ทนรากของเขาเนี่ยอดทนมากนะครับและยิ่งเกาะนานวันนะครับผิวจะยิ่งสวยนะฮะลักษณะเด่นของไซอีกอย่างนึงก็คือเขาจะมีกิ่งเหนียวนะครับและเท่าที่ผมสังเกตเองเลยนะครับโดยเฉพาะไซใบแก้วนะครับที่บ้านเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะแต่โดยส่วนตัวผมเองที่ผมเลี้ยงไซใบแก้วมานะครับกิ่งไม่เสียในที่นี้หมายความว่าเมื่อเราเลี้ยงกิ่งเมนได้แล้วเราสร้างกิ่งย่อยนะครับในตัวกิ่งย่อยของเขาเองเนี่ยจะไม่ค่อยบวมนะครับและกิ่งของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยทิ้งกิ่งนะอันนี้เป็นลักษณะเด่นของไซใบแก้วนะครับเท่าที่ผมเจอมาผมมีความรู้สึกว่าเป็นไม้ที่น่าเลี้ยงนะฮะแล้วก็เมื่อเราตัดแต่งเป็นรูปทรงแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยลุ่มล่ามแล้วเขาจะค่อนข้างที่จะอยู่ตัวนะครับเติบโตได้ช้าและเมื่ออยู่ในกระถางนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของไซใบแก้วที่ผมเจอเลยนะครับแล้วก็ในไซทั่วไปเนี่ยลักษณะเด่นของเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่าบางชนิดเนี่ยอาจจะเติบโตได้เร็วกว่าไซใบแก้วนะครับสำหรับไซใบกลมนะครับเป็นพันไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยงอีกเช่นกันเนื่องจากลักษณะใบเขากลมหนาเป็นเงางามนะครับเขียวเงาติดลูกด้วยไซทุกชนิดติดลูกหมดนะครับแต่ว่าไซใบกลมเนี่ยพอติดลูกไปเนี่ยลูกเขาจะเขียวแล้วค่อยๆแดงนะครับแดงคล้ายๆลูกแอปเปิลย่อส่วนเลยและติดทนนานมากนะฮะอันนี้เป็นลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของไซใบกลมสำหรับไซชนิดอื่นๆเนี่ยก็ติดลูกเช่นกันนะครับลูกของเขาเนี่ยก็แตกต่างตามสายพันธุ์ไปนะครับบางชนิดเนี่ยก็จะติดลูกเขียวๆไม่โดดเด่นนักนะครับอย่างไซเกาหลีติดลูกนะฮะเขาก็ติดทั้งต้นแต่ลูกของเขาไม่ค่อยโดดเด่นนักนะครับส่วนไซใบแก้วจะไปโดดเด่นอีกทีนึงตอนลูกเขาเหลืองเขาจะเหลืองทั้งต้นเลยนะครับอันนั้นก็เป็นเสน่ห์ของต้นไทรนะครับที่นอกจากใบสวยงามแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกให้ติดให้ชมอีกด้วยนะครับแต่ว่าลูกของเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่เขาติดปริมาณเยอะและลักษณะเด่นของไทรอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆนะครับผิวของไทรแต่ละชนิดเนี่ยจะไม่เหมือนกันผมยกตัวอย่างไทรใบแก้วอีกนะครับคือเลี้ยงไปเนี่ยผิวก็จะขาวนวลยิ่งเลี้ยงไปนานๆผิวยิ่งขาวนวลต่างกับไซไทเกอร์นะครับไซไทเกอร์ก็จะเลี้ยงไปผิวเขาจะค่อยๆย่นแล้วก็ผิวค้ำมีลายที่เรียกกันไทเกอร์เพราะว่าผิวเขาลายฮะลายคล้ายๆเสือเขาก็เลยเรียกไซไทเกอร์นะครับส่วนไซเมกิจีนั้นผิวก็จะคล้ายๆไซไทเกอร์แต่ว่าเขาจะมีตุ่มเล็กๆมากกว่าเล็กกว่าถี่กว่าอันนี้เป็นลักษณะของไซแต่ละชนิดนะครับซึ่งมีข้อแตกต่างกันที่ลักษณะผิวลักษณะใบนะครับแต่ไซจีนเนี่ยยิ่งแตกแขนงไปเยอะมากเลยนะครับก็เรียกกันต่างๆนานานะฮะบ้านเราเนี่ยไม่ได้แยกถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีใบหนาใบบางใบเล็กใบใหญ่มีหลายชนิดมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะทั่วๆไปของไซแ
แต่สิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดเลยของไทรนะครับคือเป็นไม้เลี้ยงง่ายกิ่งเหนียวนะครับและกิ่งไม่ค่อยเสียนะครับคือหมายความว่ากิ่งไม่ค่อยบวมเลี้ยงไปแล้วกิ่งไม่บวมนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทิ้งกิ่งโรคแมลงน้อยมากนะครับโรคแมลงที่เจอบ่อยเนี่ยมักจะเจอตอนที่เป็นใบอ่อนแตกใบอ่อนนะครับมันจะมีแมลงมานะครับเราเรียกกันไอ้รถถังนะครับมันจะเป็นแมลงมีหางแล้ววิ่งเร็วๆนะครับแล้วทำให้ใบม้วนใบก็จะมีฝ้าขึ้นสีน้ำตาลหรือไม่ใบก็จะห่อนะครับอันนี้เกิดกับใบอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไทรแตกใบอ่อนเนี่ยก็ใช้ยาฆ่าแมลงฉีดป้องกันได้หรือใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดป้องกันได้เช่นกันนะครับอย่างหนึ่งนะฮะที่เจอก็คือเชื้อราที่ผิวต้นนะครับบางครั้งเกิดเชื้อราที่ผิวเขานะครับอาจจะมาจากรากไม่เดินรากแฉะนะครับดินแฉะรากไม่ค่อยเดินนะครับก็ทำให้รากเน่าแล้วก็ติดเชื้อราขึ้นมานะครับซึ่งน้อยมากนะครับเลี้ยงมาหลักร้อยต้นแล้วนะครับผมเลี้ยงเจอแบบนี้น้อยมากนะฮะเจอต้น2ต้นนะครับแต่ถ้าใบอ่อนเนี่ยจะเจอบ่อยนะครับที่แมลงเราไม่ได้ฉีดยาป้องกันเอาไว้แล้วเกิดแมลงมากินใบเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่ทำให้ใบเสียหายอะไรมากมายไม่ถึงกับทำให้ต้นไม้ตายหรืออะไรไปนะครับเราก็ตัดทิ้งเก็บทิ้งไปหรือฉีดยาป้องกันนะครับอันนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นเชื้อรานั้นเขาจะกินลามไปทั้งต้นนะครับก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราช่วยไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกราชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเจอนะครับลองใช้คาร์เบนดาซิมนะฮะเป็นยาเชื้อรานะครับฉีดรักษานะครับแล้วก็ขูดเนื้อที่เสียขูดผิวที่เสียทิ้งไปแล้วก็ทายาหรือพ่นยาก็ทำให้ช่วยได้นะครับอันนี้เจอน้อยมากนะครับไม่ค่อยเจอส่วนอย่างอื่นเนี่ยไทรแทบไม่มีเลยนะครับในช่วงที่สร้างเนี่ยจะเป็นไม้โตเร็วกินปุ๋ยนะครับปุ๋ยเนี่ยให้อะไรก็กินวัสดุปลูกหรือดินอะไรก็ปลูกได้นะครับชอบหมดทุกอย่างโตได้ในดินแทบทุกชนิดยกเว้นดินเหนียวดินเลนอะไรพวกนี้นะครับดังนั้นไทรเติบโตได้หมดเลยไม่ว่าวัสดุปลูกจะเป็นใบผุใบไม้ผุใบก้ามปูหรือจะใช้หินภูเขาไฟปลูกหรืออะไรไทรอยู่ได้หมดนะครับอันนี้เป็นข้อดีของเขานะครับที่เป็นพันไม้เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็เป็นพันไม้ที่เราเลี้ยงกันมาตั้งแต่เล่นบอนไซกันรุ่นแรกๆนะครับจนมีพันไม้นำเข้าจากต่างประเทศและนำมาเลี้ยงต่อขยายพันธุ์ง่ายมากตอนกิ่งปักชำได้หมดโอกาสติดสูงมากนะครับอันนี้เป็นข้อดีของไทรเลยนะครับสรุปได้ว่าไทรเป็นพันไม้ที่น่ามาทำบอนไซกันมากนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ความนิยมเนี่ยจะนิยมน้อยลงไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไทรควรจะมีเลี้ยงติดบ้านเอาไว้นะครับในสำหรับคนเล่นบอนไซเพราะว่าเป็นพันไม้ที่ชื่อเป็นมงคลนะครับว่าร่มโพล่มไทรเลี้ยงแล้วครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมีความสมบูรณ์พูนสุขอะไรอย่างนี้นะครับเป็นพันไม้เลี้ยงง่ายมีหลากหลายชนิดทำได้หลากหลายรูปทรงโดยเฉพาะเกาะหินนะครับไทรถ้าทำเกาะหินแล้วเนี่ยเป็นพันไม้ที่มีเสน่ห์มากยิ่งเกาะนานยิ่งสวยนะครับเป็นทรงต้นจัดรากจะได้รากที่สวยสมบูรณ์แบบของบอนไซเลยนะครับว่าฐานรากรอบรากแผ่กระจายนะครับโดยไทรต้นใหญ่ๆเนี่ยสามารถเป็นต้นแบบของการทำบอนไซเลยนะครับเลี้ยงง่ายโตไวโรคแมลงน้อยไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นควรมีบอนไซต้นไทรติดบ้านเอาไว้เป็นพันไม้ที่หาง่ายตามร้านไม้ดอกไม้ประดับทั่วๆไปก็หาซื้อได้ขยายพันธุ์ง่ายโตไวด้วยนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นข้อดีของต้นไทรลองหาต้นไทรมาเลี้ยงประดับสวนกันไว้สักต้นครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ใน10พันไม้นิยมทำบอนไซในเมืองไทยนะครับในลำดับที่7ต้นไกลเป็นพันไม้ที่เรานิยมทำบอนไซกันมานานแล้วนะครับด้วยความที่เป็นพันไม้หาง่ายเป็นพันไม้ท้องถิ่นของประเทศไทยเองและนอกจากหาง่ายแล้วยังเลี้ยงง่ายอีกการทำเป็นบอนไซนั้นจึงเป็นที่นิยมมานานแล้วนะครับไกลในบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่หลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มาแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับด้วยความแตกต่างที่ใบนะครับที่ผิวต้นลักษณะของใบแล้วก็ใบอ่อนนะครับเราจะดูกันตรงนั้นนะครับจะมีอยู่หลายชนิด
ที่นิยมกันเลยเนี่ยจะเป็นต้นไกลภูเขาที่ใบอ่อนเนี่ยจะเป็นสีแดงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียวยาวนะครับใบเขาจะค่อนข้างเรียวยาวเมื่อใบแก่เขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับไกลภูเขาเนี่ยนิยมทำบอนไซกันเพราะว่าใบอ่อนเขาสวยมากนะครับแดงเข้มเป็นเลือดนกเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะเลี้ยงให้เต็มยากในที่นี้หมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะโตช้าแล้วก็ให้รายละเอียดที่ช้านะครับส่วนไกลตัวอื่นเนี่ยเราก็ไม่มีชื่อเรียกกันทั่วไปนะฮะส่วนมากเราก็จะเรียกกันไกลนะครับไกลที่เห็นกันทั่วไปเนี่ยจะมีใบอ่อนที่สีแดงแต่เขาจะไม่แดงเข้มถึงขนาดกับไกลภูเขานะครับแล้วมีบางชนิดก็มีใบอ่อนสีส้มนะครับบางชนิดก็จะดูกันตรงรากอีกนะครับรากบางต้นเนี่ยเมื่อเรามาทำเป็นบอนไซเนี่ยบางต้นเนี่ยรากเขาจะเป็นเส้นๆนะครับเป็นสันเป็นเส้นบางต้นรากเขาก็จะไม่เป็นสันเป็นเส้นนะครับเขาจะค่อยๆเยิ้มๆละลายคล้ายๆกับเมเปิลอันนี้มันเป็นข้อแตกต่างของแต่ละพันธุ์ของไกลนะครับซึ่งเราไม่ได้แยกกันอย่างชัดเจนมากนักนะครับไกลทั่วไปเนี่ยเราจะเจอเยอะนะครับมาจากนกถ่ายเมล็ดที่ไปกินมาแล้วก็ร่วงนะครับก็ขึ้นต้นมาจะหาง่ายมากนะครับเห็นโดยทั่วไปนะครับแล้วก็การที่ไม้เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ยบางครั้งก็จะมีการกลายพันธุ์เพราะฉะนั้นไกลบ้านเราจึงมีอยู่หลากหลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้แยกแยะกันนะฮะลักษณะทั่วไปต้นไกลเนี่ยกิ่งของเขาจะโตเร็วมากนะครับเป็นไม้ที่เติบโตเร็วนะครับแล้วก็ตาใบเขาจะเป็นตาสลับเพราะฉะนั้นการทำต้นไกลเนี่ยการที่จะให้รายละเอียดเนี่ยจะค่อนข้างช้าหน่อยหนึ่งและด้วยที่ว่าเขาเป็นไม้ตัวใบค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการทำต้นไกลเนี่ยเราควรจะเลี้ยงเป็นไม้ไซส์ขนาดสักประมาณ30 เซนในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับคือถ้าเราทำไม้เล็กไม้จิ๋วเนี่ยจะควบคุมลักษณะใบให้เล็กเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นไม้ขนาดกลางหรือไม้ขนาดใหญ่เนี่ยเราจะทำต้นไกลได้สวยงามนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าไกลมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเอาเองนะครับในตอนเลี้ยงนะครับว่าไกลตัวนั้นจะเป็นตัวใบไหนข้อสังเกตง่ายๆนะครับถ้าตัวใบไหนเป็นใบหนานะครับใบหนาและใบค่อนข้างเรียวตัวนั้นจะเลี้ยงให้รายละเอียดค่อนข้างช้านะครับแต่ถ้าตัวไหนเป็นใบบางนะครับแล้วก็ใบค่อนข้างป้อมๆมนๆนะครับความแหลมจะน้อยๆหน่อยตัวนั้นอ่ะจะเลี้ยงให้รายละเอียดได้เร็วโตเร็วนะครับส่วนลักษณะของรากเนี่ยมีเท่าที่ผมเห็นนะครับจะมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกรากเป็นสันเป็นเส้นนะครับเหมือนทั่วๆไปนะครับอย่างที่2เนี่ยรากเขาจะละลายเยิ้มๆนะครับคล้ายๆเมเปิลเมืองนอกนะครับเยิ้มๆลงมาจะไม่มีสันรากนะครับอันนั้นก็จะเป็นลักษณะรากที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งของต้นไกลเท่าที่ผมพบเจอนะครับแต่ว่าเท่าที่เลี้ยงมาสายพันธุ์ต้นไกลเยอะมากนะครับมีแตกต่างที่ลักษณะใบเนี่ยเยอะมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับต้นไกลเนี่ยเมื่อลิดใบนะครับลิดใบไปแล้วบางครั้งเขาจะแตกเป็นตุ่มๆตาใบและนานหลายเดือนเลยนะครับกว่าเขาจะแทงเป็นใบอ่อนออกมาอันนี้สำหรับผู้เล่นมือใหม่หรือยังไม่เคยเจอนะครับอาจจะตกใจได้นะครับว่าลิดใบไปแล้วโดยปกติจะประมาณ15 วันหรือ1 เดือนเขาก็จะแตกใบอ่อนนะครับแต่ไกลบางชนิดนะครับเขาสามารถแตกเป็นตุ่มตาเนี่ยอยู่หลายเดือนเลยกว่าจะแตกใบออกมานะครับอันนี้ก็ไม่ต้องวิตกเกินไปนะครับว่าไกลต้นนั้นจะตายนะครับซึ่งไกลเป็นไม้ที่ทนทานนะครับเลี้ยงได้ในดินบ้านเราเนี่ยใช้ได้หมดยกเว้นดินเหนียวนะครับจะเป็นดินใบกัมปูดินร่วนทั่วไปดินขุยไผ่นะครับหรือจะใช้หินภูเขาไฟผสมปลูกอะไรได้หมดนะครับไกลเนี่ยอยู่ได้ในดินทุกชนิดนะครับแล้วแทบจะไม่ต้องให้ปุ๋ยเขาก็ยังเจริญเติบโตได้อย่างธรรมชาติได้เลยนะครับการขยายพันธุ์ของต้นไกลนะครับต้นไกลเนี่ยขยายพันธุ์ง่ายนะครับปักชำก็ติดกิ่งตอนก็ได้นะครับตอนก็ติดง่ายนะครับแล้วก็ตอนมาแล้วสามารถจัดรากทำเป็นไม้ทรงต้นหรือทรงที่เราต้องการได้นะครับและเมื่อตอนมาแล้วสามารถนำมาเกาะหินก็ได้อีกเช่นกันนะครับซึ่งต้นไกลทำเกาะหินเนี่ยจะเหมาะมากนะฮะเพราะว่ายิ่งเกาะนานวันเขาจะยิ่งสวยยิ่งแนบขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเขาเกาะแนบนะครับบางต้นนะครับรากเขาจะเยิ้มเลยนะครับเยิ้มละลายเหมือน
กลืนเข้าไปในหินเลย อันนี้เราก็เคยพบเจอนะครับซึ่งไก่ไม่ว่าจะเกาะในรูปแบบไหนนะครับสวยทุกชนิดนะครับและทนด้วยนะครับทนในที่นี้หมายความว่าบางครั้งเนี่ยการเกาะหินมันจะร้อนนะครับรากไม้อาจจะเสียหายได้เลยนะฮะแต่พวกไกลเนี่ยจะไม่มีปัญหาตรงนั้นและยิ่งนานวันเขาจะยิ่งเกาะแนบไปเรื่อยๆยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการขยายพันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดก็คือการตอนกิ่งนะครับหรือขุดจากธรรมชาติที่เรามองเห็นต้นไกลในธรรมชาติบางครั้งเห็นต้นเล็กๆเนี่ยนะครับขุดขึ้นมาเลี้ยงไม่นานนะครับลงดินไว้ปี 2 ปีเนี่ยสามารถขุดขึ้นมาเล่นได้เลยนะฮะเขาอาจจะโตเท่าแขนเลยนะครับถ้าเลี้ยงไป 4-5 ปีเนี่ยได้ต้นใหญ่เลยนะครับในกรณีที่เราลงดินนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของต้นไกลนะครับตัดต่อเขียงก็โตเร็วนะครับแล้วก็แตกดีแตกแข็งแรงนะครับเทคนิคพิเศษในการเลี้ยงต้นไกลนะครับต้นไกลเนี่ยเมื่อเราสร้างเป็นบอนไซแล้วนะครับข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้าลวดง่ายนะครับเทคนิคการเข้าลวดของต้นไกลนะครับเขาจะเป็นไม้ตาสลับนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทดข้อทดกิ่งเนี่ยเราอาจจะเว้นไว้ 2-3 ข้อตาได้เลยนะครับหรือ 3-4 ข้อตาอยู่ที่ขนาดของลำต้นนะฮะอันนี้เป็นสัดส่วนที่อยู่ขนาดของลำต้นกิ่งเมื่อเข้าลวดไปแล้วนะครับเขาจะเบ่งสู้รวดเร็วนะเขาจะโตเร็วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่สร้างต้นไกลเนี่ยต้องดูลวดบ่อยๆหน่อยเพราะว่าเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็วนะครับเมื่อเข้าลวดอยู่ตัวแล้วนะครับก็คลายลวดทิ้งได้เลยแล้วก็สร้างรายละเอียดได้เลยแต่ถ้ากิ่งเขายังไม่อยู่ตัวก็อาจจะเข้าลวดซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับบางครั้งเมื่อเราสร้างไม้ไปได้จบแล้วนะครับต้นไกลเนี่ยมักจะทิ้งกิ่งนะฮะเรามักจะเจอปัญหาเรื่องต้นไกลกับต้นโพทิ้งกิ่งนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆก็คือเมื่อเราสร้างไม้จบแล้วการคุมทรงต่างๆเมื่อเราคุมทรงไปแล้วนะครับไม้เขาจะแตกยอดอ่อนมาอีกนะครับช่วงที่แตกยอดอ่อนมาเขาจะแตกปลายใบเล็กๆออกมาแหลมๆนะครับเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับเท่าปลายดินสอเลยนะครับยอดที่แตกออกใหม่นะครับบางครั้งเราจะเรียกกันว่าปลีนะฮะให้ตัดปลีตรงนั้นทิ้งนะครับจะเป็นการควบคุมการเจริญเติบโตของต้นไกลและทำให้ไม้แตกรายละเอียดด้านในได้ดีนะครับถ้าเราขยันเก็บปลายกิ่งอ่อนเขาทิ้งนะครับต้นตรงปลีออกนะครับจะได้รายละเอียดเยอะนะครับอันเนี้ยจะแก้ไขปัญหาเรื่องไก่ทิ้งกิ่งหรือไก่ไม่แตกรายละเอียดได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเลี้ยงไก่นะครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่เราเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางถ้าเป็นกระถางไม่ใหญ่มากกระถาง40 30 40 50 เซนเนี่ยก็สักปีละครั้งไม่ควรเกิน2 ปีนะครับถ้ากระถางใหญ่ๆก็ประมาณ 2-3 ปีครั้งหนึ่งการเปลี่ยนกระถางนะครับบางครั้งต้นไกลเนี่ยระบบรากเขาจะเดินเร็วมากนะครับรากเขาจะวนอยู่ในรอบกระถางให้ตัดรากที่วนออกนะครับแล้วก็ควบคุมรากระบบรากเอาไว้นะครับเพราะว่าต้นไกลเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมระบบรากนะครับบางครั้งรากเขาออกมานอกกระถางหรือทะลุก้นกระถางไปลงดินเนี่ยจะทำให้รากเส้นนั้นโตเร็วมากนะครับแล้วก็จะทำให้ไม้อาจเสียทรงนะครับคือรากเส้นนั้นหากินเก่งก็จะทำให้บริเวณรากเส้นนั้นโตกว่าเส้นอื่นนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่เทคนิคพิเศษที่ต้องจดจำเลยคือการควบคุมระบบรากของเขานะครับให้อยู่ในขอบเขตที่สม่ำเสมอหมายความว่าเมื่อเราตัดรากไปแล้วเนี่ยรากที่วนนะครับตัดเท่าที่เราต้องการเข้าไปได้เลยนะครับเอาตรงบริเวณที่วนออกนะครับรากเขาจะแตกรากอ่อนออกมาใหม่นะฮะไม่ตายนะครับอันนี้เขาทนมากนะครับเมื่อเราตัดรากหรือเปลี่ยนดินนะครับที่เราทำระบบรากเยอะๆเนี่ยนะครับควรริดใบออกทั้งต้นแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรนะฮะสัก7 วัน 10 วันหรือเขาเริ่มแตกปลีใบอ่อนเราก็ค่อยๆนำออกแดดได้นะครับสรุปได้ว่าไกลเป็นพันไม้ไทยๆที่น่าเลี้ยงมากนะครับปัจจุบันเนี่ยถูกหลงลืมไปบ้างนะครับไม่ค่อยเห็นในงานประกวดหรือในท้องตลาดต่างๆนะครับแต่ว่าความเป็นอมตะความเป็นยั่งยืนความเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายและยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับในบ้านเรานะครับก็น่าหามาเลี้ยงนะครับยิ่งเลี้ยงนานวันยิ่งสวยงามนะครับ
ชื่อก็ดีนะครับด้วยชื่อก็เป็นมงคลนะครับบางครั้งก็ถือว่าเป็นไม้มงคลของไทยนะฮะชื่อเสียงเกรียงไกรนะครับกลายเป็นพันธุ์ไม้เลี้ยงง่ายนะครับโรคแมลงไม่ค่อยมีรบกวนนะครับแล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวเข้ารวดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าฝึกไว้เลี้ยงไว้เล่นนะครับยิ่งเลี้ยงนานวันผิวเขาจะยิ่งสวยยิ่งผิวขาวผิวนวลนะและแสดงความเก่าแก่ออกมานะครับสามารถเลี้ยงได้ทั้งวันกลางแจ้งเลยนะครับหรืออยู่ในพื้นที่ได้รับแสงแดดครึ่งวันก็ได้นะครับสามารถทนในทุกสภาวะอากาศไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลใดเพราะว่าเป็นไม้พื้นถิ่นบ้านเราเติบโตได้ในทุกภาคในประเทศไทยไกรจึงเป็นพันธุ์ไม้ที่ยังเป็นที่นิยมและน่าเลี้ยงครับติดตามคลิปต่อไปในลำดับที่ 6 ได้เลยนะครับคือต้นมั่งคั่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้เรายังอยู่ใน10อันดับพันธุ์ไม้ยอดนิยมที่น่าเลี้ยงในเมืองไทยนะครับสู่อันดับ6ครับต้นมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยเป็นพันธุ์ไม้ที่นิยมในการทำบอนไซในบ้านเรามานานหลาย10ปีแล้วนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นพันธุ์ไม้ยุคแรกๆเลยที่บ้านเราเริ่มเล่นบอนไซกันนะครับด้วยความสวยงามของลำต้นนะครับแล้วก็ผิวพรรณที่สวยงามการเลี้ยงง่ายดูแลง่ายโรคแมลงไม่ค่อยมีนะครับจึงเป็นที่นิยมและปัจจุบันนี้มั่งคั่งนะครับที่เราเรียกกันก็ยังเป็นชื่อที่เป็นมงคลอีกบางท่านก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ต้องหามาเลี้ยงสักต้นหนึ่งในบ้านนะครับลักษณะทั่วไปของต้นมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยนะครับจะเป็นพันธุ์ไม้ที่เกิดจากธรรมชาติในป่านะครับที่อุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับแล้วก็ผิวพรรณเขาจะสวยงามนะครับมีข้อถี่ใบเล็กเป็นพันธุ์ไม้ที่เหมาะมากในการทำบอนไซนะครับเมื่อนำมาทำบอนไซแล้วกิ่งของเขาเนี่ยยังเข้าลวดได้ง่ายแตกรายละเอียดได้ดีอีกนะครับจึงเป็นที่นิยมในการทำบอนไซมาตั้งแต่เราเริ่มเล่นบอนไซกันใหม่ๆนะครับมั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยเป็นพันธุ์ไม้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับทางบุรีรัมย์เขาจะเรียกว่าต้นแปะนะครับและเป็นพันธุ์ไม้ที่ขึ้นแทบทุกภาคของประเทศไทยนะครับในบ้านเราเองเนี่ยก็มีอยู่หลายชนิดนะครับที่ผมว่าหลายชนิดในที่นี้ผมดูจากลักษณะของใบนะครับเพราะว่ามั่งคั่งบางชนิดเนี่ยจะมีใบบางใบหนาไม่เท่ากันนะครับใบเล็กใบใหญ่นะครับบางชนิดใบค่อนข้างใหญ่ลักษณะใบคล้ายๆกันนะครับแต่ใบค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีใบหนาใบบางบางใบมีเป็นขนๆอีกด้วยนะครับอันนี้อยู่ที่แต่ละชนิดนะครับที่แตกต่างกันไปที่เลี้ยงง่ายนะครับจะเป็นตัวใบบางๆนะครับใบบางๆใบนิ่มๆตัวนั้นจะเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ฤทธิ์ใบก็จะเล็กลงนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดได้ดีส่วนใบหนาลิ้นใบจะไม่ค่อยเล็กนะครับแล้วก็ใบเขาจะค่อนข้างใหญ่ข้อเขาค่อนข้างยืดนะครับแต่ถามว่ามาทำเป็นบอนไซได้ไหมทำได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวชนิดไหนนะครับและปัจจุบันก็ยังจะมีตัวใบโพนะครับหรือเป็นใบเดี่ยวนะฮะอันนั้นก็เป็นใบชนิดหนึ่งของหมากเล็กหมากน้อยแล้วก็มีตัวใบด่างซึ่งตัวใบด่างเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโตช้านะครับที่เราจะเห็นกันทั่วๆไปก็จะเป็นตัวใบธรรมดาที่ใบออกจะเป็น3แฉกนะครับไม่ว่าจะเป็นใบชนิดใดนะครับสามารถทำบอนไซได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับชอบดินโปร่งนะครับดินโปร่งในที่นี้หมายความว่าเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับไม่ชอบดินที่เป็นน้ำท่วมขังนะครับเนื่องจากเขาเป็นไม้ในป่าเนี่ยนะครับเขาอยู่ในดินได้แทบทุกชนิดนะครับที่เรานำมาเลี้ยงกันก็จะใช้ดินขุยไผ่หรือดินใบกัมพูหรือใช้หินภูเขาไฟปลูกหรือใช้ผสมสูตรต่างๆใช้ได้หมดนะครับแต่เขาจะไม่ชอบดินที่แฉะนะครับที่อุ้มน้ำมากเกินไปอะไรพวกนี้เขาจะไม่ค่อยชอบนะครับเขาจะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีชอบความชื้นแต่ระบายน้ำได้ดีนะครับการขยายพันธุ์ต้นหมากเล็กหมากน้อยหรือต้นมั่งคั่งเนี่ยได้ด้วยการปักชำกิ่งตอนนะครับเรานิยมนำมาจากกิ่งตอนนะครับเนื่องจากกิ่งตอนให้ระบบรากที่เยอะนะครับและสามารถจัดรากได้นะฮะเมื่อจัดรากแล้วเราทำเป็นทรงต้นได้ด้วยแล้วก็นำมาเกาะหินได้อีกนะครับซึ่งทั้ง2อย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงต้นหรือนำมาเกาะหินก็เป็นที่นิยมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับในการทำบอนไซลักษณะพิเศษของต้นมั่งคั่งนะครับต้นมั่งคั่งเนี่ย
ถ้าเป็นพันไม้ที่ขุดมาจากธรรมชาตินะครับจะให้โครงสร้างเหมือนไม้ใหญ่ในธรรมชาติเลยนะครับบางต้นเนี่ยรากจะเป็นสันเป็นจีบออกมาสวยงามมากนะครับอันเนี้ยเป็นข้อสำคัญหรือเป็นจุดเด่นของต้นมั่งคั่งเลยนะครับว่าเมื่อนำมาทำบอนไซแล้วเนี่ยจะคล้ายกับไม้ใหญ่ในธรรมชาติด้วยโครงสร้างด้วยผิวพรรณและด้วยลักษณะกิ่งลักษณะใบลักษณะพุ่มของเขานะครับจะคล้ายกับไม้ใหญ่ในธรรมชาตินะครับมั่งคั่งชอบแดดครับสามารถอยู่ในแดดทั้งวันนะครับหรือแดดครึ่งวันนะฮะเราสามารถเลี้ยงมั่งคั่งได้ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยซึ่งเป็นไม้ประจำถิ่นนะครับเขาก็เกิดแทบทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นมั่งคั่งเติบโตได้ดีในทุกภาคของประเทศไทยข้อดีของมั่งคั่งคือใบของเขาเนี่ยจะผิวสวยงามนะครับแต่ว่าใบเขาจะแก่เร็วหมายความว่าใบของเขาเนี่ยเมื่อใบเขาแก่เนี่ยจะดูไม่สดชื่นนะครับและจะออกปลายสีน้ำตาลนะครับจะดูไม่สดใสนะครับเราก็ริดใบทิ้งนะครับริดใบทิ้งใบที่แต่งใหม่เขาจะเป็นใบอ่อนที่สวยนะครับแล้วใบเขาก็จะเขียวสดในระยะเวลา 7-10 วันแค่นั้นนะครับเมื่อเราริดใบไปเมื่อใบแก่นะครับเราก็ริดใบทิ้งโดยทั่วไปแล้วก็จะประมาณทุก5 เดือน6 เดือนหรือทุก6 เดือนเราก็จะริดใบของมั่งคั่งทีหนึ่งเขาก็จะได้ใบชุดใหม่ขึ้นมานะครับเขาเติบโตได้ดีในแทบจะทุกฤดูกาลของบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนดินการตัดแต่งเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนได้ง่ายนะครับระบบรากของเขาหากินได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นการตัดรากหรือการตัดแต่งต้นมั่งคั่งเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะลองปลูกดูนะครับโรคแมลงไม่ค่อยเจอนะครับนานๆจะเจอทีหนึ่งก็จะเจอหนอนเจาะต้นนะครับหรือใบของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากอะไรเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากเชื้อราหรือเชื้อโรคบางอย่างนะครับปัจจุบันเราก็ยังหาโครงสร้างของต้นหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งได้นะครับซึ่งยังมีอยู่ในธรรมชาตินะครับยังหาได้อยู่โครงสร้างที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยเมื่อสร้างเป็นบอนไซแล้วเนี่ยจะดูเหมือนต้นไม้ในธรรมชาติเลยนะครับคล้ายต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะถ้าทำเป็นทรงต้นนะครับต้นยืนตรงๆเนี่ยสวยงามมากนะครับเลี้ยงไปนานๆนะครับมั่งคั่งผิวเขาก็จะยิ่งขาวนวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็นพันไม้ที่น่าทำบอนไซมากปัจจุบันนี้นะครับที่เห็นขุดจากธรรมชาตินะครับก็จะเห็นบางต้นเนี่ยมีซากติดมาด้วยเป็นซากจากธรรมชาติเลยซึ่งก็ดูสวยงามและดูแปลกตาดีนะครับเป็นโครงสร้างที่สามารถนำมาออกแบบแล้วเป็นทรงอื่นได้ที่ดูมีศิลปะดูมีลีลานะครับด้วยซากของเขาที่สวยงามนะครับซากเขาจะดูเก่าแก่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากนะครับของต้นมั่งคั่งนะครับอันนี้เป็นโครงสร้างจากธรรมชาติที่ยังหาได้อยู่นะครับจากร้านขายบอนไซหรือตามงานประกวดทั่วๆไปนะครับก็ยังจะเห็นโครงสร้างพวกนี้อยู่และตามงานประกวดก็ยังเห็นมั่งคั่งนะครับเข้ามาประกวดอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของผู้พบเห็นโดยทั่วไปครับเพราะฉะนั้นมั่งคั่งจึงเป็นพันไม้ที่นิยมอยู่ในการทำบอนไซของประเทศไทยอยู่ครับนี่เป็นข้อมูลของมั่งคั่งพันไม้ที่นิยมทำบอนไซในบ้านเราคลิปต่อไปจะเป็นอันดับ5ต้นมะขามเป็นพันไม้อีกต้นหนึ่งที่นิยมมาทำบอนไซในประเทศไทยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้พบกับ10อันดับบอนไซน่าเลี้ยงของประเทศไทยนี้อยู่ในลำดับที่5ต้นมะขามครับมะขามเป็นพันไม้ที่เรานิยมนำมาทำบอนไซกันนานแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี้ยมะขามเนี่ยเรานำมาทำเป็นไม้ดัดด้วยไม้ดัดหมายถึงไม้ที่ตัดเป็นช่อกลมๆนะครับตัดเป็นช่อกลมๆอันนี้เป็นศิลปะของไทยส่วนบอนไซเนี่ยมันเป็นศิลปะการทำต้นไม้ของญี่ปุ่นนะครับมะขามเนี่ยถูกนำมาเลี้ยงนานแล้วนะครับในการทำไม้ดัดของเรานะครับแล้วช่วงที่เราทำบอนไซกันนะมะขามก็ถูกนำมาทำบอนไซอีกเช่นกันนะครับด้วยลักษณะพิเศษของมะขามคือเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายกิ่งเหนียวนะครับกิ่งเขาเนี่ยเหนียวสามารถทนการดัดการเข้าลวดได้ดีนะครับและที่สำคัญคือมะขามมีผิวสวยนะยิ่งเลี้ยงไปนานๆเนี่ยผิวเขายิ่งแตก
นะฮะยิ่งแตกยิ่งสวยนะครับแล้วก็โรคแมลงน้อยมากไม่ค่อยมีโรคมีแมลงนะครับจุดเด่นของมะขามอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้มงคลของประเทศไทยด้วยนะฮะเราเชื่อกันว่าการปลูกมะขามไว้ที่บ้านเนี่ยหรือปลูกไว้หน้าบ้านหรือปลูกในบ้านเนี่ยจะทำให้คนเกรงขามเพราะฉะนั้นพอเป็นบอนไซแล้วเนี่ยมันจึงเป็นไม้มงคลที่ผู้เล่นบอนไซหลายๆท่านนะครับนิยมนำมาทำด้วยความเชื่อที่ว่าทำให้คนเกรงขามและเพื่อฮวงจุ้ยนะฮะบางท่านเนี่ยไม่ได้เลี้ยงบอนไซนะครับแต่ว่าหามะขามเป็นบอนไซเนี่ยไปวางไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเสริมฮวงจุ้ยทำให้คนเกรงขามนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของคนไทยมาแต่โบราณนะครับมะขามยังทนต่อสภาพแวดล้อมในเมืองไทยนะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ไม้ไทยๆของเรานะครับมีแทบทุกภูมิภาคในประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาทนอากาศได้ทนแรงได้อยู่ในน้ำท่วมขังก็ได้ในระยะหนึ่งนะครับเขาทนนะฮะเป็นไม้ที่อดทนมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของมะขามเลยนะครับและที่สำคัญพอเรามาเลี้ยงเป็นบอนไซเนี่ยเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของมะขามเลยก็คือติดฝักเขาสามารถติดฝักนะฮะเขาจะเริ่มติดดอกก่อนนะครับแล้วก็พอดอกร่วงไปก็จะเริ่มติดฝักนะครับซึ่งมะขามเนี่ยคนไทยก็นำมาเป็นเครื่องปรุงอาหารตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่คู่ครัวคนไทยมานานแล้วนะฮะในฝักมะขามเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับทำเป็นวัสดุในการปลูกครัวเมืองไทยนะครับแล้วยังมีมะขามหวานอีกนะครับซึ่งเป็นฝักหวานนะฮะเป็นที่นิยมรับทานของคนทั่วไปซึ่งมะขามหวานก็ทำบอนไซได้อีกเช่นกันนะครับและสามารถติดฝักได้ในขณะที่เราเลี้ยงในกระถางบอนไซปลูกได้ในดินทุกชนิดนะครับยกเว้นดินเหนียวนะฮะชอบดินที่ร่วนโปร่งระบายน้ำนะครับเมื่อเรามาปลูกเป็นบอนไซเนี่ยเราก็สามารถใช้วัสดุปลูกเป็นใบกัมปูนะครับที่ผมใช้นะฮะเป็นใบกัมปูนำมาร่อนแล้วผสมกับหินภูเขาไฟหรือบางท่านอาจจะใช้หินภูเขาไฟล้วนๆเลยปลูกก็มีนะก็เห็นอยู่นะครับแล้วก็บางท่านก็ใช้ดินทั่วๆไปนะครับดินทั่วๆไปในที่นี้หมายถึงดินขุยไผ่ครับแล้วก็ดินล้วนนะฮะแต่เราจะไม่ใช้ดินเหนียวในการปลูกต้นไม้ทุกชนิดอยู่แล้วนะครับขยายพันธุ์ง่ายนะครับมะขามขยายพันธุ์ง่ายๆด้วยการเพาะเมล็ดกิ่งตอนปัจจุบันเนี้ยเราพอเพาะเมล็ดแล้วนะครับก็ทำกันหลายอย่างครับเพาะเมล็ดได้ต้นเล็กมานะครับก็นำมาผ่ารากจัดรากแล้วทำเป็นไม้ทรงต้นที่รากรอบแผ่กระจายก็ทำได้นะฮะก็ทำได้สวยงามนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งเพาะเมล็ดแล้วลงดินเอาไว้นะครับในตัวรากของเขาเนี่ยก็จะคดงอนะฮะลำต้นเขาก็จะบิดคดงอรอเอาไว้ก็จะได้ไม้ที่เป็นรากหย่งที่มีโครงสร้างที่บิดเอี้ยวไปมานะครับอันนี้เป็นไม้ที่เพาะเมล็ดแล้วนำมาทำนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนะครับมะขามนี่ตอนได้นะครับตอนแล้วออกรากพอตอนออกรากมาก็นำมาทำเป็นไม้ทรงต้นนะฮะต้นตรงต้นเอี้ยวหรือจะมาทำเป็นไม้ทรงตกกระถางก็ได้นะครับแล้วถ้าเป็นกิ่งตอนรากยาวก็สามารถนำมาทำเป็นเกาะหินก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมะขามเนี่ยจึงเป็นที่นิยมในการทำบอนไซบ้านเราด้วยทำได้หลากหลายรูปแบบทำได้หลากหลายรูปทรงครับและถ้าได้ตอมาขุดจากธรรมชาตินะครับเป็นตอที่ขุดจากธรรมชาติเนี่ยก็สามารถนำมะขามแคระไปเสียบได้นะครับซึ่งมะขามแคระเนี่ยเป็นพันธุ์ไม้ของประเทศไทยเองนะครับที่กลายพันธุ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและปัจจุบันนี้มะขามแคระเป็นที่นิยมมากด้วยลักษณะเหมือนมะขามทุกอย่างเลยแต่ว่าใบเขาจะเล็กนะครับแล้วก็ติดดอกติดฝักยากนิดนึงนะครับก็มีเพื่อนๆหลายท่านเอาไปเลี้ยงไว้ติดดอกแล้วก็ติดฝักแล้วเอาฝักของเมล็ดนั้นมาเพาะก็จะได้มะขามแคะเหมือนกันแต่ว่ามีจำนวนน้อยนะฮะโอกาสที่จะติดฝักหรือเพาะเมล็ดออกมาจากมะขามแคะเนี่ยค่อนข้างน้อยเราจึงนิยมด้วยการตอนหรือนำยอดของต้นมะขามแคะมาเสียบต้นมะขามธรรมดาเนี่ยนะครับก็ได้นะครับแล้วก็สามารถทำเป็นบอนไซที่สวยงามได้เช่นกันนะครับในกรณีที่เป็นไม้ที่ขุดจากธรรมชาตินะครับก็ต้องดูนิดนึงนะครับช่วงที่ขุดมะขามออกมาเนี่ยโอกาสรอดเปอร์เซ็นต์รอดเนี่ยก็จะมี
ในความรู้สึกของผมก็คือ 50-50 เลยนะฮะเพราะว่าช่วงขุดมาใหม่ๆเนี่ยมะขามที่ขุดจากธรรมชาตินะครับค่อนข้างที่จะต้องดูแลให้ถึงนิดนึงในช่วงที่ขุดใหม่นะครับเพราะว่าบางครั้งเราปลูกแล้วนะใช้วัสดุปลูกแล้วเราลดน้ำมากเกินไปแฉะเกินไปในช่วงที่ปลูกใหม่เนี่ยก็จะทำให้ระบบรากไม่แตกนะระบบรากฝอยใหม่ๆเขาจะไม่แตกแล้วก็จะทำให้รากเน่าได้เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นมะขามที่ขุดใหม่ต้องควบคุมระบบน้ำให้ดีนะฮะไม่ให้แฉะเกินไปนะครับแล้วพอช่วงที่เขาเริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมานะครับก็ต้องดูระบบน้ำค่อยๆเพิ่มให้น้ำมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคืออย่าแฉะนะครับถ้าแฉะเมื่อไหร่เนี่ยรากเขาจะเน่านะครับแล้วก็ตายได้นี้พูดถึงในกรณีที่เป็นไม้จากธรรมชาติและขุดเป็นตอนะครับในการเลือกซื้อไม้ตอของมะขามที่ขุดมาใหม่ก็คืออย่าให้ตุ้มมันแตกนะครับตุ้มที่ขุดมาเนี่ยต้องไม่แตกถ้าตุ้มแตกหรือตุ้มร้าวเนี่ยโอกาสที่มะขามจะรอดเนี่ยมีน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับวัสดุปลูกอย่างที่บอกไปนะครับเราปลูกได้หลายอย่างนะครับใช้วัสดุปลูกได้หลายอย่างใช้ดินได้ใช้หินภูเขาไฟได้อะไรได้นะครับโดยส่วนตัวผมเองผมจะไม่ใช้ขุยมะพร้าวนะครับในการปลูกนะครับอาจปลูกในระยะแรกเพื่อล่อรากนะครับแต่ว่าเมื่อรากออกมาแล้วผมจะไม่ใช้ขุยมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกครับบางท่านอาจใช้มะพร้าวสับผสมก็เป็นขั้นตอนต่างๆในการปลูกต้นมะขามที่ได้มาใหม่นะฮะช่วงนี้จะต้องดูแลให้ดีแล้วก็ใช้ยาเร่งรากหรือ B1 ลดช่วยด้วยนะฮะก็จะทำให้มะขามแตกได้ดีนะครับส่วนมะขามที่เพาะเมล็ดนี่ขึ้นง่ายมากนะครับคือเอาเมล็ดของมะขามเนี่ยทั่วไปในโยนลงดินเขาก็จะขึ้นอยู่แล้วนะครับคือเพาะง่ายมากนะครับเมื่อขึ้นเป็นต้นนะครับอย่างที่กล่าวไปตอนแรกนะครับว่าบางครั้งเนี่ยพอมันแตกเป็นยอดเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะครับเขาก็มาใช้มิดโกนนะครับผ่ารากแล้วก็จัดรากแล้วก็ปลูกเลยนะครับก็เห็นทำแล้วประสบความสำเร็จกันหลายท่านนะครับแล้วพอได้เป็นทรงต้นขึ้นมาก็จะทำให้รากดูรอบแข็งแรงสวยงามดีนะครับหรือเป็นกิ่งตอนแล้วเรานำมาจัดรากนะครับก็ได้พ้นผายดีนะครับแล้วก็บางท่านพอจัดรากเสร็จก็นำไปลงดินอีกครั้งหนึ่งหรือเลี้ยงในกระถางใหญ่ๆโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าเป็นไม้ที่จัดรากจากกิ่งตอนนะครับผมก็จะเลี้ยงในกระถางให้แข็งแรงนะครับแล้วค่อยๆขยายกระถางไปเรื่อยๆนะฮะคือถ้าไปลงดินเนี่ยมันจะโตเร็วนะครับถ้าเราตอนเสร็จนำไปลงดินปี2ปี3ปีเนี่ยจะโตเร็วมากนะครับแต่ว่าถ้าปลูกเลี้ยงในกระถางมันจะโตช้ากว่านะครับแต่ว่าข้อดีข้อเสียก็ต่างกันไปนะครับเมื่อเราปลูกลงดินการที่ขุดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามะขามเนี่ยเสี่ยงตอนขุดนะครับแต่เมื่อขุดมาแล้วแข็งแรงแล้วคราวนี้เขาจะอยู่รอดง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงอยู่ในกระถางพอเราขยายกระถางไปเรื่อยๆเมื่อเราสร้างได้จบแล้วเนี่ยมันสามารถมาตัดทดทำตุ้มให้มันบางเปลี่ยนลงกระถางบอนไซเนี่ยง่ายกว่าไม้ที่นำไปลงดินแล้วขุดขึ้นมานะครับโอกาสรอดจะสูงกว่านะครับโรคแมลงของมะขามเนี่ยมีน้อยมากนะครับที่เจอกันเลยนี่ก็จะเป็นลาน้ำค้างนะครับจะมีช่วงฤดูหนาวนะฮะว่ามีลาน้ำค้างก็จะทำให้ใบเนี่ยเป็นจุดๆนะครับเป็นจุดๆก็แค่ทำให้ไม่สวยงามนะครับแล้วก็ต้นไม้ก็จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตไปแต่ก็ไม่มีผลอะไรมากมายกับมะขามนะครับฉีดยาฆ่าเชื้อราหรือริดใบเก่าทิ้งไปก็เป็นการรักษาโรคได้แล้วนะครับซึ่งมะขามเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีโรคมีแมลงที่มาเบียดเบียนมากมายนะครับการใช้ปุ๋ยนะครับมะขามให้ปุ๋ยได้ทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีทั่วไปหรือปุ๋ยละลายช้าใช้ได้หมดนะครับอันนี้มะขามกินปุ๋ยทุกชนิดนะฮะรดน้ำให้ชุ่มๆชอบแดดนะครับรดน้ำเนี่ยลดไปเลยนะครับถ้าได้น้ำมากๆเนี่ยเขาจะแตกใบอ่อนสวยงามเลยนะครับมะขามมีใบอ่อนที่สวยงามนะครับใบเขาจะอ่อนแล้วก็ตัดกับใบเขียวเข้มของเขานะฮะอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของมะขามที่นิยมมาทำบอนไซนะครับเมื่อมะขามเป็นไม้ที่มีกิ่งเหนียวนะครับขุดมาแล้วอยู่รอดสามารถทำบอนไซได้แล้วเนี่ยเขาจะเลี้ยงง่ายมากนะครับ
อดทนต่อสภาพอากาศทุกอย่างกิ่งเหนียวเนี่ยมันจะมีข้อดีคือเราสามารถดัดไปในทิศทางที่เราต้องการได้เลยนะครับบางท่านเนี่ยทำโครงสร้างมะขามคดงอตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะฮะดัดให้คดงอตั้งแต่เล็กๆแล้วพอโตขึ้นเขาจะได้รูปทรงที่แปลกตาเป็นคดงอนะครับอันนี้ก็เป็นที่นิยมทำกันในปัจจุบันนะฮะแล้วก็ที่เห็นเยอะๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมะขามที่ลงดินไว้แล้วขุดมาเป็นลักษณะรากหย่งนะครับอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของมะขามที่ทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับนอกจากทรงต้นแล้วทำทรงบัณฑิตก็ได้เกาะหินก็ได้ทำทรงตกกระถางก็ได้นะครับหรือเพาะเมล็ดได้จำนวนเยอะๆแล้วมาจัดเป็นสวนป่าก็เห็นทำกันนะครับแล้วก็ได้ความสวยงามนะแล้วก็โตไวนะอันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือโตไวเมื่อมันโตไวนำมาจัดเป็นสวนป่าเนี่ยจะได้เป็นบอนไซที่เร็วนะฮะการจัดสวนป่าเนี่ยพอได้กิ่งได้พุ่มได้ขนาดนะครับมันก็จะเป็นบอนไซให้เราชื่นชมได้เร็วนะครับอันนี้เป็นลักษณะของมะขามนะครับข้อดีต่างๆนะครับที่เรานิยมมาทำเป็นบอนไซครับเราจึงเห็นมะขามในงานประกวดและตามสวนบอนไซต่างๆอยู่เป็นประจำนะครับที่ไม่เคยตกเทรนด์เลยนะครับอยู่ในความนิยมสม่ำเสมอมะขามจึงเป็นพันธุ์ไม้ที่น่าเลี้ยงและติดอันดับที่น่าเลี้ยงของประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาพบในอันดับ4นะครับต้นเทียนทะเลพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงเจาะลึก10อันดับบอนไซน่าเลี้ยงในประเทศไทยครับวันนี้อยู่ในอันดับที่4ต้นเทียนทะเลต้นเทียนทะเลเป็นพันธุ์ไม้ที่ผมถือว่าเป็นการสร้างกระแสและสร้างความเปลี่ยนแปลงการทำบอนไซในประเทศไทยนะครับด้วยโครงสร้างของเขานะครับที่ธรรมชาติเนี่ยเทียนทะเลเป็นพันธุ์ไม้ที่ขึ้นในริมทะเลหรือชายทะเลหรือบนเกาะด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพอในขึ้นตามธรรมชาติของเขาเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยมันจะแปลกหูแปลกตาด้วยถูกมรสุมถูกลมทะเลถูกไอร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างของเขาเนี่ยบิดงอตามธรรมชาติมีซากตามธรรมชาติรูปทรงแปลกหูแปลกตาไม่ซ้ำกันเลยนะครับพอเรานำมาทำเป็นบอนไซเนี่ยมันจึงเป็นกระแสในการทำบอนไซในรูปทรงใหม่ๆนะสร้างแรงกระเพื่อมนะที่เราเคยสร้างกันแต่ทรงต้นเกาะหินกลุ่มกอตกกระถางอะไรพวกนี้นะฮะพอได้เทียนทะเลมาเนี่ยโครงสร้างเขาแปลกหูแปลกตามากนะครับมันจึงทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับซึ่งในรูปทรงของเขาเนี่ยมันก็เป็นรูปทรงตามต้นไม้ธรรมชาตินะครับบางต้นก็เป็นกลุ่มกอบางต้นก็เป็นทรงต้นบางต้นก็มีลีลาตกกระถางบางต้นก็เป็นทรงบัณฑิตนะฮะบางต้นก็มีซากบิดงอนะครับอันนี้มันทำให้การสร้างบอนไซเนี่ยเร้าใจมากขึ้นได้รูปทรงที่แปลกหูแปลกตามากขึ้นนะครับมันจึงเป็นบทใหม่ในการทำบอนไซในบ้านเรานะฮะเหมือนกับว่าเรามีสิ่งแปลกขึ้นมานะครับเทียนทะเลนะครับมีลักษณะใบที่ใบเล็กครับข้อถี่มีดอกแต่ดอกเขาจะไม่โดดเด่นมากนักนะครับการขยายพันธุ์ก็คือดอกเขาร่วงไปเนี่ยมันจะภายในดอกจะมีเมล็ดนะฮะแล้วก็แตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาแต่ที่เรานิยมทำบอนไซกันเนี่ยส่วนมากจะเป็นโครงสร้างที่ขุดจากธรรมชาตินะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเราขุดกันได้ค่อนข้างเสรีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยจะถูกสงวนในบางพื้นที่ห้ามขุดนะครับก็ทำให้โครงสร้างที่มีอยู่ในธรรมชาติปัจจุบันเนี้ยจะมีอยู่จำนวนค่อนข้างจำกัดนะครับเทียนทะเลช่วงที่เราเลี้ยงกันใหม่ๆเนี่ยเรายังจับจุดกันไม่ได้นะครับใช้วัสดุปลูกกันยังไม่โดนใจหรือยังขุดกันไม่เป็นเลี้ยงกันไม่เป็นก็ทำให้เกิดความเสียหายกันอยู่ในระยะหนึ่งจนเราค้นพบวิธีการปลูกนะครับก็ใช้วัสดุปลูกได้หลายอย่างนะครับบางท่านก็ใช้ขุยมะพร้าวผสมมะพร้าวสับหรือสับหน้าโม่นำมาปลูกเพียวๆเลยก็มีนะครับบางท่านก็ใช้หินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟสีขาวสีดำปลูก
เพียวๆ100%เลยก็มีหรือบางท่านนำทั้งหินภูเขาไฟและใบก้ามปูมาผสมกันปลูกก็มีนะครับและหลายๆท่านใช้กะสาก็คือเปลือกหอยนะครับที่ขึ้นอยู่ริมทะเลนะฮะตามชายทะเลชิ้นเล็กๆนำมาเป็นวัสดุปลูกก็มีนะครับก็ทำให้เทียนทะเลเนี่ยอยู่รอดสวยงามได้ดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งเทียนทะเลเนี่ยเป็นพันไม้เนี่ยพอเรานำมาปลูกแล้วรากฝอยก็แตกเร็วนะครับเป็นไม้ที่ถือว่าเติบโตได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วเขาจะชอบปุ๋ยนะครับปุ๋ยทั่วไปที่เราใช้กับเทียนทะเลเนี่ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะฮะและใช้ในการปลูกเทียนทะเลลักษณะเด่นของเทียนทะเลอย่างหนึ่งคือเขามีซากของเขาเนี่ยเกิดจากธรรมชาติมันก็จะสวยงามด้วยการผูกปล่อนตามธรรมชาติหรือเรานำมาเจียซากกันอีกนะฮะเจียซากเพิ่มเติมอีกก็มีนะครับแล้วก็ใช้ลามซัลเฟอร์หรือยาทาซากทาให้เป็นสีขาวก็ดูโดดเด่นแปลกตาขึ้นมาอีกนะครับอันนี้เป็นเสน่ห์ของเทียนทะเลนะครับด้วยโครงสร้างที่แปลกตาด้วยเป็นความเป็นไม้ซากด้วยผิวพรรณที่ดูสวยงามขรุขระนะครับใบเล็กสีเขียวออกอมฟ้าอมขาวอะไรเงี้ยสีนวลนะฮะใบของเขาจะมีเสน่ห์มากนะครับเสน่ห์ของเทียนทะเลเนี่ยทั้งลำต้นและผิวพรรณของเขานะครับกับเปลือกเนี่ยเปลือกต้นกับซากมันสวยงามนะครับและโครงสร้างเขาหลากหลายนะเทียนทะเลจึงเป็นที่นิยมในการสร้างบอนไซของเรานะครับการขยายพันธุ์นะครับก็เทียนทะเลมีดอกครับพอดอกเขาร่วงไปก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในดอกนั้นนะฮะ4-5 เมล็ดหรือแล้วแต่จำนวนของเขานะไม่เยอะมากนะพอเขาร่วงไปก็ขึ้นต้นใหม่ขึ้นมานะครับเราก็เลยขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดก็ได้นะครับหรือตอนกิ่งก็ได้เช่นกันนะครับปัจจุบันนี้เทียนทะเลโครงสร้างในธรรมชาติเนี่ยหายากมากในบ้านเรานะครับจึงมีการนำการเพาะเมล็ดมาลงดินหรือปลูกเลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นหรือมาทำเป็นทานุกิหมายความว่ามีซากไม้อยู่แล้วก็เอาต้นเทียนทะเลเนี่ยไปแอบซากนะครับทำเป็นบอนไซก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับสำหรับไม้เพาะเมล็ดนั้นก็สามารถทำเป็นทรงต้นหรือนำมาเกาะหินก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของเทียนทะเลนะครับที่เรานิยมมาทำบอนไซกันนะครับการเลี้ยงดูนะครับอย่างที่บอกนะครับเทียนทะเลเนี่ยสามารถอยู่ในขุยมะพร้าวสับหินภูเขาไฟหรือหินภูเขาไฟผสมดินอะไรพวกนี้นะครับการเพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็อยู่ได้นะครับและที่สำคัญคือเขาชอบแสงแดดจัดครับชอบแดดแรงๆนะฮะสามารถอยู่แดดได้ทั้งวันหรือแดดครึ่งวันก็อยู่ได้นะฮะและชอบน้ำการรดน้ำเทียนทะเลต้องรดให้ชุ่มๆนะครับชุ่มๆวัสดุปลูกระบายน้ำได้ดีคือชุ่มแต่ไม่แฉะนะครับเทียนทะเลก็จะเติบโตได้ดีและชอบปุ๋ยนะก็ให้ปุ๋ยสัก15 วันครั้งหรือเดือนละครั้งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเลี้ยงเทียนทะเลแบบง่ายๆนะครับบางท่านก็อาจจะใช้เกลือเม็ดนะฮะเอามาโรยรอบๆโคนต้นของเทียนทะเลด้วยเชื่อว่าจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วใบเนี่ยเขาจะหนาขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการเลี้ยงเทียนทะเลซึ่งถ้าไม่มีเกลือไม่ต้องลดเกลือได้ไหมก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอันนี้ไม่เป็นข้อบังคับแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเทียนทะเลสามารถทนกับความเค็มได้นะฮะเขาก็เลยเอาความเค็มของเกลือเนี่ยลดลงไปคล้ายๆกับธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับเทียนทะเลเมื่อเราเข้าลวดแล้วนะครับข้อใบของเขาเนี่ยเขาถี่มากตาเขาถี่นะครับเข้าลวดก็ทนการเข้าลวดได้พอสมควรนะครับการทำรายละเอียดก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับแต่เลี้ยงเทียนทะเลเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือในช่วงที่เขาโตไวเนี่ยกิ่งเขาจะยืดยาวออกมานะครับเมื่อเราสร้างเป็นฟอร์มเป็นทรงแล้วเนี่ยต้องกระชับกิ่งของเขาให้สั้นลงไปนะครับกิ่งกระชับถ้าเราปล่อยให้กิ่งยืดมากๆนะครับพอยืดไปมากๆเขาจะทิ้งรายละเอียดด้านในนะครับซึ่งทำให้ไม้เนี่ยดูโปร่งดูไม่แน่นนะครับถ้าเราต้องการให้เทียนทะเลแน่นนะครับก็ต้องเก็บกิ่งเก็บตัดบ่อยๆนะฮะตัดบ่อยๆเนี่ยตัดบ่อยๆในที่นี้หมายความว่าสักเดือนละครั้งแล้วเรากระชับให้สั้นนะครับถ้าตัดบ่อยเกินไปใบอ่อนเขา
ถูกตัดบ่อยๆนะก็จะทำให้ไม้ชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเทียนทะเลจะมีตัวไลแดงนะครับเป็นศัตรูพืชตัวสำคัญของเขานะครับสังเกตได้จากเขาจะมากินเป็นหย่อมๆนะครับแล้วใบเนี่ยจะมีจุดๆเล็กๆแล้วออกฟ้าขาวๆนิดๆนะครับแล้วพอไปสักพักหนึ่งกิ่งมันจะแห้งนะครับแล้วมันจะตายเป็นช่อๆถ้าเราไม่รักษาหรือไม่ฉีดยาป้องกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะทำให้เทียนทะเลถึงกิ่งเสียหายหรืออาจจะตายได้นะครับก็ใช้เคมีนะครับตามร้านเคมีเกษตรนะฮะว่าใช้ฉีดฆ่าลายแดงและอีกอย่างหนึ่งก็คือหนอนเจาะนะครับเราจะเห็นหนอนเจาะต้นแล้วก็จะทำให้กิ่งแห้งไปเหมือนกันหนอนเจาะจะต่างจากตัวลายแดงนะหนอนเจาะเนี่ยบริเวณใต้ต้นตรงที่กึ่งแห้งนั้นน่ะจะมีเม็ดกลมๆเป็นเนื้อไม้นะฮะคล้ายๆเม็ดปุ๋ยเลยอยู่ที่พื้นดินตรงบริเวณนั้นนะฮะอันเนี้ยจะเป็นตัวหนอนเจาะแล้วถ้าไปมองที่ใต้กิ่งนะฮะจะเห็นรูครับเห็นรูที่ใต้กิ่งเลยนะครับรูเนี้ยคือรูที่หนอนเข้าไปนะครับก็ถ้าหนอนเจาะไปแล้วก็อาจทำให้กิ่งนั้นทิ้งกิ่งไปได้เลยนะครับการรักษาก็คือใช้ยาฆ่าแมลงใส่ในหลอดฉีดยาก็ได้ครับฉีดเข้าไปในรูนั้นรูที่หนอนเจาะก็จะทำให้หนอนตายหยุดการแพร่ระบาดได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังในการเลี้ยงเทียนทะเลนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับเทียนทะเลเป็นไม้ที่ถ้าอยู่แสงแดดจัดให้น้ำเพียงพอระบายน้ำได้ดีเทียนทะเลก็เติบโตได้ดีนะครับอาจจะฉีดยาป้องกันแมลงเอาไว้ก็ได้นะครับสักเดือนละครั้งก็จะทำให้เทียนทะเลนั้นเติบโตเป็นบอนไซที่น่าเลี้ยงน่าสะสมอีกชนิดหนึ่งของประเทศไทยครับเทียนทะเลเป็นพันไม้ที่หายากมากนะครับตอนนี้ในบ้านเรานะครับจะมีอยู่จำนวนค่อนข้างจำกัดที่เป็นโครงสร้างจากธรรมชาตินะครับส่วนที่เป็นกิ่งตอนที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่หรือเกาะหินหรือทำเป็นต้นเล็กๆยังหาได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเทียนทะเลยังเป็นพันไม้ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมของเมืองไทยต่อไปครับในคลิปต่อไปผมจะแนะนำพันไม้ที่น่าเลี้ยงในเมืองไทยในลำดับที่3นะครับคือต้นมะสังพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในลำดับที่3ของ10อันดับพันไม้น่าเลี้ยงในเมืองไทยลำดับที่3มะสังครับมะสังเป็นพันไม้ที่นิยมมาทำบอนไซนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ยุคที่บ้านเราเริ่มเล่นบอนไซกันใหม่ๆนะครับมะสังเนี่ยถูกนำมาเลี้ยงครับโดยการขุดมาจากธรรมชาติซึ่งมะสังเนี่ยเป็นพันไม้ที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยนะมีอยู่แทบทุกภาคของประเทศไทยนะภาคกลางภาคอีสานและไปทางภาคใต้นะครับซึ่งมะสังเนี่ยว่ากันว่ายอดอ่อนของเขาเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะครับและลูกของเขาเนี่ยจะมีลูกของมะสังเนี่ยก็นำมาขยายพันธุ์ได้เช่นกันนะครับมะสังจึงถูกขุดนำมาเลี้ยงเป็นบอนไซในยุคแรกๆของบ้านเราเลยนะครับลักษณะเด่นของมะสังเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นพันไม้ของไทยๆนะครับมันจะคุ้นชินกับอากาศเมืองเรานะครับมีลักษณะใบที่เล็กเขียวเข้มนะฮะเป็นมันและกิ่งที่เหนียวลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของมะสังนะครับคือผิวพันธุ์ครับมะสังเนี่ยจะมีผิวพันธุ์ที่สวยงามนะฮะผิวเขาจะแตกเป็นสีขาวนะครับยิ่งเลี้ยงนานผิวยิ่งดูเก่าแก่นะครับทีนี้มะสังเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะครับผมมีความรู้สึกว่ามะสังบ้านเราเนี่ยมีอยู่หลายชนิดนะครับโดยที่ดูจากยอดอ่อนที่แตกนะครับบางต้นเนี่ยยอดอ่อนเขาจะสีเขียวยอดอ่อนบางต้นสีส้มบางต้นสีชมพูบางต้นออกเกือบจะแดงๆนะครับดูจากยอดอ่อนของเขาเนี่ยมันจะพอจะแตกต่างกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ผิวนะครับดูที่ผิวบางต้นเนี่ยผิวเขาจะขรุขระฟูเลยนะครับขึ้นคล้ายข้าวโพดคั่วเลยขึ้นแตกฟูมากเลยแม้ว่าอายุจะไม่มากก็ตามนะครับบางต้นแตกเกล็ดออกมาแข็งครับแตกเกล็ดออกมาแล้วก็เกล็ดเนี่ยแข็งเลยติดกับต้นค่อนข้างแน่นนะครับบางต้นก็แตกเกล็ดออกมา
ไม่แข็งมากนะครับแล้วก็ไม่ฟูมากนะครับลักษณะกลางๆบางต้นก็มีเกล็ดที่น้อยครับแต่ว่ามะสังทุกชนิดที่เลี้ยงไปเนี่ยพอเราเลี้ยงไปนานๆนะครับลำต้นความเก่าแก่ของเขาเนี่ยที่ดูจากเกล็ดเนี่ยเขาจะฟ้องได้เลยนะครับว่าอายุของเขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาอย่างยาวนานนะครับส่วนลักษณะของใบเนี่ยแม้ว่าใบยอดอ่อนจะแตกต่างกันนะครับแต่พอใบเริ่มแก่มาแล้วเนี่ยลักษณะใบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของมะสังเลยนะครับมะสังเป็นพันธุ์ไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับชอบวัสดุปลูกที่โปร่งๆนะครับชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับคือด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาขึ้นในป่าในที่เป็นดินทรายหรืออะไรเงี้ยเขาจะทนความแรงได้แต่ว่าถ้าเรานำมาเลี้ยงเป็นบอนไซแล้วนะครับเราสามารถให้น้ำได้ตามปกตินะครับให้น้ำชุ่มๆนะครับพอให้น้ำชุ่มๆเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับวัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นใบกัมปูมาหมักนะครับแล้วก็ผสมหินภูเขาไฟส่วนบางท่านอาจจะใช้หินภูเขาไฟแล้วนำมาผสมวัสดุปลูกอื่นๆให้ดินโปร่งขึ้นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นที่สูตรใครสูตรของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับรูปทรงของมะสังนะครับทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับถ้ามะสังที่ขุดจากธรรมชาติเราส่วนมากมักจะได้เป็นทรงต้นทรงเอี้ยวทรงเอ็นชายหรือทรงกลุ่มกอนะครับอันนี้เป็นที่ขุดมาจากธรรมชาตินะครับส่วนมะสังเนี่ยเมื่อเรานำมาตอนนะครับสามารถนำมาจัดรากนะครับจัดรากทำเป็นทรงต้นเอี้ยวได้นะครับนำมาเกาะหินก็ได้เช่นกันนะครับก็เกาะหินก็ได้ความสวยงามไปอย่างหนึ่งนะครับในลักษณะหินกับผิวพรรณของต้นนะครับที่บางครั้งเนี่ยดูเข้ากันบางครั้งถ้าผิวเรียบๆก็จะดูขัดกันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับการสร้างมะสังเนี่ยนะครับมะสังเนี่ยเป็นพันธุ์ไม้ที่เข้าลวดได้ง่ายนะครับกิ่งเหนียวทนต่อการเข้าลวดและทนต่อการดัดนะครับมะสังจะมีหนามนะครับถ้าเราลิดใบออกแล้วเราตัดหนามทิ้งก็สามารถทำให้เข้าลวดได้ง่ายขึ้นเมื่อเราตัดหนามไปแล้วนะครับหนามนี้จะไม่ขึ้นมาอีกยกเว้นเขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาก็จะมีหนามนะครับเมื่อสร้างมะสังจบไปแล้วเนี่ยถ้าเราตัดหนามทิ้งออกทั้งต้นไปแล้วหนามเขาก็จะน้อยลงไปนะฮะยกเว้นกิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมานะครับการเข้าลวดของมะสังเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวและกิ่งค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นลวดที่ใช้ในการดัดมะสังเนี่ยจะต้องใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกือบเท่ากับกิ่งของต้นมะสังนะครับเพราะว่ากิ่งเขาเหนียวก็จริงนะครับแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะอันนี้เป็นลักษณะของต้นมะสังทั่วๆไปนะครับตอที่ขุดมาจากธรรมชาตินะครับต้องดูนะครับว่าช่วงที่เราขุดเนี่ยตุ้มต้องไม่แตกนะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญในการเลือกซื้อหรือในการขุดมะสังนะครับคือตุ้มเขาจะต้องไม่แตกนะครับอันนี้เป็นลักษณะสำคัญเลยนะฮะเป็นข้อที่ต้องพิจารณาข้อแรกเลยครับการซื้อตอมะสังที่ขุดจากธรรมชาตินะครับนอกจากดูที่ตุ้มไม่แตกแล้วนะครับเมื่อเรานำมาปลูกลงกระถางอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมเองนะครับที่ผมใช้ในการปลูกมะสังนะครับเพราะว่ามะสังเนี่ยที่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยพอขุดมาแล้วมาเลี้ยงแล้วมักจะตายนะครับโอกาสที่รอดเนี่ยอาจจะ 50-50 นะครับแต่ผมมีเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คืออย่างแรกผมจะดูตุ้มนะครับที่ไม่แตกนะครับตุ้มต้องดีนะฮะแล้วก็อย่างที่2เมื่อผมปลูกเสร็จแล้วนะครับผมจะไว้ในพื้นที่ลำไรคือได้แดดสักประมาณครึ่งวันช่วงเช้านะฮะผมจะเน้นนิดนึงว่าได้แดดครึ่งวันเช้านะครับช่วงที่ปลูกใหม่เนี่ยผมวางตรงไหนผมจะวางไว้ตรงนั้นเลยอย่างน้อย6 เดือนนะครับหรือครึ่งปีผมจะไม่ขยับกระถางที่ปลูกมะสังปลูกใหม่เลยนะครับอันเนี้ยจะทำให้โอกาสรอดเนี่ยสูงมากแล้วการรดน้ำนะครับช่วงที่เราปลูกใหม่เนี่ยต้องดูน้ำให้ดีครับปลูกใหม่ต้นไม้ยังไม่แตกใบนะครับก็รักษาความชุ่มชื้นในดินให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ B1 หรือยาเร่งรากผสมยาฆ่าเชื้อราช่วยด้วยนะครับในการรดน้ำนะฮะแล้วก็พอเรารดน้ำไปแล้วเนี่ยก็ดูความชื้นอาจจะไม่ต้องรดทุกวันไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับอาจจะ 2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะช่วงที่มะสังแตกใบมาใหม่ครับช่วงนี้เราถึงจะค่อยๆดูน้ำตามความเหมาะสมนะครับเมื่อเขาแตกกิ่งมามากขึ้นเราค่อยรดน้ำให้มากขึ้นถ้าเราให้น้ำแฉะตอนที่ปลูกใหม่ๆ
มะสังมีโอกาสตายได้นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่การดูแลไม้ที่ขุดจากธรรมชาตินะครับส่วนมะสังที่เกิดจากการกิ่งตอนของเราสามารถนำมาจัดรากได้ทำเป็นไม้ทรงต้นได้นำมาเกาะหินได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีของมะสังนะครับและอีกอย่างหนึ่งมะสังสามารถเพาะเมล็ดได้นะครับคือมะสังเนี่ยถ้าอยู่ในธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะให้ผลนะครับและในผลของเขาเนี่ยเมล็ดเขาจะเยอะนะแล้วก็สามารถนำมาเพาะเมล็ดได้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์มะสังอีกอย่างหนึ่งนะครับโรคและแมลงของมะสังนะครับมะสังมีข้อที่ควรระวังเลยนะครับคือช่วงที่มะสังแตกใบอ่อนนะครับจะมีหนอนผีเสื้อมาวางไข่นะครับเขาจะมาวางที่ใบของมะสังแล้วจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับมันจะคล้ายๆหัวเข็มหมุดกลมๆใสๆเล็กๆนะครับเล็กมากนะครับเล็กกว่าหัวไม่ขีดอีกนะครับแล้วก็เกาะอยู่ที่ใบนะครับเราสามารถเก็บออกไปถ้าเราไม่เก็บออกอีกไม่กี่วันเขาจะเป็นตัวหนอนนะครับหนอนตัวนี้ชอบใบอ่อนของมะสังแล้วถ้ากินทีนึงเนี่ยบางครั้งนี่กินหมดต้นเลยนะครับเพื่อจะทำให้ต้นมะสังนี่โกรนไปเลยก็ต้องระวังให้ดีนะครับคือแมลงกินไปถ้าเราโดนกินไปแล้วเที่ยวแรกเนี่ยเที่ยวที่2ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับถ้าหนอนมากินอีกใบอ่อนในครั้งที่2อีกโอกาสที่มะสังจะตายมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงมะสังต้องระวังช่วงใบอ่อนของมะสังที่เริ่มแตกใหม่นะครับเราจะสังเกตง่ายๆนะครับบางครั้งเนี่ยจะเห็นผีเสื้อมาบินรอบๆต้นมะสังที่มีใบอ่อนนะครับช่วงนั้นเขาจะมาไข่ทิ้งเอาไว้นะฮะก็ป้องกันได้ด้วยการฉีดยาฆ่าแมลงป้องกันเอาไว้เลยช่วงที่มะสังเริ่มปลิใบอ่อนนะครับส่วนอัตราการผสมยาฆ่าแมลงก็ต้องดูตามฉลากที่กำหนดไว้ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งโรคของมะสังก็คือโรคเน่านะครับบางคนก็เรียกว่าแคนเคอร์บางคนก็เป็นแผลเน่าที่ต้นยางมันจะไหลออกมาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากถ้าเกิดขึ้นกับมะสังนะครับการรักษาเนี่ยรักษาจะค่อนข้างยากแล้วต้องใช้ยาเชื้อราให้ถูกต้องตามประเภทของเขานะครับสำหรับการป้องกันนั้นโดยส่วนตัวผมเองผมจะใช้ไตโคเดอร์มานะครับซึ่งไม่ค่อยมีอันตรายกับมนุษย์นะฮะผสมลดป้องกันเอาไว้หรือใช้ยาป้องกันเชื้อราลดเอาไว้โดยเฉพาะในฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่เชื้อรามันจะระบาดได้ง่ายนะครับการเลี้ยงมะสังนะครับเมื่อถึงเวลาสักประมาณ2ปีหรือ3ปีแล้วแต่ขนาดกระถางนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนดินเพราะว่ามะสังเมื่อนำมาปลูกในกระถางเป็นบอนไซแล้วเขาจะแตกรากฝอยได้ดีนะครับอันเนี้ยถ้าเขาแตกรากฝอยได้ดีคือรอดแล้วการเปลี่ยนกระถางเนี่ยตัดรากฝอยออกได้จำนวนเท่าที่เราต้องการนะครับและการเปลี่ยนดินมะสังนะครับจะมีข้อที่น่าสังเกตอยู่3ข้อนะครับคืออย่างแรกถ้าเราจะเปลี่ยนดินมะสังนะครับให้งดปุ๋ยก่อนนะครับอย่าให้ปุ๋ย15-30 วันก่อนเปลี่ยนดินเนี่ยไม่ควรให้ปุ๋ยทุกชนิดเลยนะครับกับมะสังนะฮะแล้วเปลี่ยนในช่วงที่อากาศแห้งดินแห้งนะครับหมายถึงว่าช่วงที่หมดหนาวไปแล้วนะครับช่วงนั้นจะเหมาะมากนะครับแล้วก็การเปลี่ยนดินเนี่ยอดน้ำไว้หน่อยหนึ่งสัก2 วันให้ดินมันแห้งนะครับแล้วมันจะง่ายต่อการทำนะครับเมื่อดินแห้งแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนในช่วงที่มะสังใบแก่นะครับอันนี้ผมขอย้ำนะครับว่าเปลี่ยนในช่วงที่มะสังใบแก่หมายความว่าเป็นช่วงที่มะสังไม่ได้แตกใบอ่อนออกมาทั้งต้นอะไรอย่างนี้นะครับหรือเพิ่งริดใบไปแล้วแตกใบอ่อนมาใหม่ๆแล้วมาเปลี่ยนดินอันนี้ไม่เหมาะเลยนะครับเพราะจะทำให้มะสังอาจทิ้งกิ่งหรือตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนตอนช่วงใบแก่ให้ริดใบออกหมดทั้งต้นเมื่อเราริดใบออกหมดทั้งต้นแล้วก็ตัดหนามด้วยตัดหนามทิ้งไปเลยแล้วมันจะง่ายต่อการทำมะสังนะครับอันนี้เป็นวิธีการต่างๆนะครับในการดูแลมะสังนะครับมะสังเป็นพันธุ์ไม้ที่น่าเลี้ยงมากๆนะครับเมื่อเลี้ยงไปนานๆเนี่ยกิ่งเขาจะแก่ไปด้วยนะยิ่งนานวันผิวเขาแก่แตกเกล็ดมากขึ้นแล้วกิ่งก็แตกเกล็ดมากขึ้นมันแสดงถึงอายุของการสร้างนะครับเพราะฉะนั้นมะสังจึงเป็นพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่านำมาทำบอนไซครับในคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำลำดับที่2คือต้นโมกแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ยังอยู่ใน10อันดับพันไม้ที่น่าเลี้ยงในเมืองไทยลำดับที่2ต้นโมกครับต้นโมกเป็นพันไม้ที่คู่บ้านคู่เรือนของประเทศไทยมานานแล้วนะครับเนื่องจากต้นโมกเป็นพันไม้ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในประเทศไทยแล้วนะครับต้นโมกยังให้ดอกหอมนะครับและเป็นไม้มงคลที่คนไทยเชื่อว่าเมื่อปลูกต้นโมกไว้ในบ้านแล้วจะทำให้บ้านร่มเย็นมีความสุขและหมายถึงความหลุดพ้นจากทุกข์หรือสิ่งเลวร้ายทั้งปวงนะครับต้นโมกจึงเป็นพันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่เมืองไทยเนี่ยนิยมปลูกมากด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยต้นโมกเนี่ยถ้าเป็นโมกทางภาคกลางนะครับมักจะไม่เอาคำว่าภาคกลางต้นโมกมักจะขึ้นอยู่ริมน้ำนะครับเป็นพันไม้ที่ขึ้นริมน้ำด้วยธรรมชาติของเขาเลยนะครับลักษณะของต้นโมกเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะที่ลำต้นผิวขาวนะผิวขาวนวลออกดอกสีขาวหอมตลอดปีการจำแนกต้นโมกเนี่ยจะดูได้ที่ดอกนะครับเพราะว่าดอกแต่ละชนิดเนี่ยจะต่างกันนะครับโมกที่บ้านเรานะครับหรือในเมืองไทยที่พอมีเห็นกันอยู่นะครับก็จะเป็นต้นโมกลานะครับโมกลาก็จะมีลักษณะดอกใหญ่ใบใหญ่นะครับดอกชั้นเดียวส่วนโมกซ้อนก็จะคล้ายๆโมกลานะครับแต่ว่ามีดอกที่ซ้อนดอกซ้อนเป็น2ชั้นนะครับก็จะเรียกเป็นโมกซ้อนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโมกพวงจะคล้ายๆโมกลาอย่างหนึ่งก็คือดอกชั้นเดียวแต่ว่าโมกพวงเนี่ยจะออกดอกดกมากออกดอกเป็นพวงเลยนะครับจึงเรียกกันว่าโมกพวงและโมกที่นิยมมาทำบอนไซอีกนะครับก็คือโมกหนูลาซึ่งเป็นโมกที่กลายพันธุ์มาจากโมกลานะครับที่มีลักษณะคล้ายโมกลาแต่ว่ามีใบเล็กกว่าแล้วก็มีดอกที่เล็กกว่านะครับและนิยมมาทำบอนไซมากนะครับส่วนโมกอีกตัวหนึ่งจะเป็นโมกหนูซ้อนนะครับโมกหนูซ้อนนี่จะเป็นโมกที่กลายพันธุ์มาจากโมกซ้อนอีกเช่นกันนะครับที่มีใบเล็กกว่าและดอกซ้อนคล้ายๆกับโมกซ้อนเลยนะครับแต่ว่ากิ่งของเขานี่จะค่อนข้างเปราะนะครับคนจึงไม่ค่อยนิยมนำมาทำบอนไซแต่ว่าเมื่อนำมาทำบอนไซแล้วดอกเขาสวยดอกดกด้วยนะครับโมกหนูซ้อนอันนี้ก็น่ามาทำบอนไซเช่นกันโมกในเมืองไทยมีอยู่หลายชนิดนะครับโมกอีกสายพันธุ์นะครับก็มักจะขึ้นอยู่ตามป่าหรือตามเขานะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่าโมกมันนะฮะอันนี้ผิวพันธุ์เขาจะแตกต่างจากต้นโมกที่เป็นโมกบ้านนะครับผิวเขาก็จะขรุขระกว่านะครับแล้วก็มีใบที่ใหญ่นะครับแล้วไม้เฉพาะถิ่นของเราเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นโมกราชินีนะครับที่มีลักษณะดอกสีขาวนะครับแล้วก็แต่ดอกไม่มีกลิ่นหอมนะครับแล้วดอกใหญ่ข้อยืดนะฮะอันนี้จะเป็นโมกประจำถิ่นบ้านเรานะครับที่จะมีอยู่ตามสระบุรีลพบุรีแถบเทือกนั้นนะครับและโมกอีกตัวหนึ่งจะเป็นคล้ายๆเหมือนโมกราชินีเลยนะครับแต่ว่าใบเขาจะเล็กเรียวกว่าข้อเขาจะถี่กว่าและดอกสีส้มนะครับก็จะเป็นโมก300ยอดนะครับแล้วก็ยังจะมีโมกดอกสีเหลืองดอกสีชมพูดอกสีแดงนะครับอันนี้โมกมีหลายสายพันธุ์นะเท่าที่เคยเปิดหาข้อมูลดูเขาว่ามีเป็นพันชนิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมกที่มีอยู่ทั่วๆไปในบ้านเรานะครับซึ่งทุกชนิดนะผมย้ำเลยนะครับว่าทุกชนิดเลยเนี่ยสามารถนำมาทำบอนไซได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโมกตัวใดก็ตามนะครับถ้าเป็นพวกโมกราชินีหรือโมก300ยอดอะไรพวกนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมาทำรายละเอียดกิ่งนะครับเพราะว่าเราเล่นเป็นไม้ดอกไปตัดแต่งกิ่งให้เห็นดอกอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเขาก็ออกดอกตามฤดูกาลนะครับก็สวยดีแล้วดอกเขาเด่นนะฮะแม้ว่าจะไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกับโมกบ้านนะครับส่วนโมกที่เรานิยมทำบอนไซกันอีกปัจจุบันเนี้ยถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศก็จะมีโมกเวียดนามนะครับโมกเวียดนามเนี่ยในตัวของโมกเวียดนามเองเขาจะมีความหลากหลายนะครับจะคล้ายๆโมกลาหรือโมกหนูลาบ้านเราแต่ว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาจะแบ่งประเภทของโมกเอาไว้เป็นใบใหญ่ใบกลางและใบเล็กนะครับแล้วโมกลักษณะเด่นของโมกเวียดนามอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะขึ้นปุ่มนะฮะหรือตะปุ่มตะป่ำนะครับปุ่มของเขาเนี่ยเขาก็แยกอีกนะครับเป็นปุ่มใหญ่ปุ่มกลางปุ่มเล็กนะครับอันนี้เป็นลักษณะที่เขาแยกหลักๆนะครับบางต้นเนี่ยก็จะเป็น
ใบเล็กปุ่มเล็กอะไรแบบนี้นะฮะเขาจะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์มาก แล้วแต่ที่เขาจะเรียกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมกเวียดนาม ส่วนโมกเวียดนามที่นิยมเข้ามาทำมาเป็นไม้ประดับก่อนในเมืองไทยเนี่ยเราจะเรียกกันว่าโมกเวียดนามธรรมดาเลยนะครับตัวนั้นน่ะจะกิ่งเปาะใบเรียวกว่าโมกหนูลานะครับแต่ลักษณะดอกจะคล้ายๆกันแต่ก็สามารถทำบอนไซได้อีกเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะต่างๆของโมกนะครับพันไม้ต่างๆที่สามารถนำมาทำบอนไซได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอีกชนิดหนึ่งที่นำมาทำบอนไซบ้านเราได้ก็จะเป็นโมกมาเลเซียนะครับโมกมาเลเซียเนี่ยมีข้อสังเกตง่ายๆนะครับใบของเขาค่อนข้างยาวแล้วก็เรียวกว่าโมกลานะครับแล้วก็ผิวเขาจะขาวนวลนะฮะไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลยอันเนี้ยแตกต่างจากโมกเวียดนามอย่างชัดเจนเลยโมกมาเลเซียในตัวประเทศของเขาเองก็จะมีตัวใบใหญ่ใบเล็กเช่นกันนะครับซึ่งลักษณะเด่นของเขาคือผิวเขาจะขาวนวลว่ากันว่าเนื้อของโมกมาเลเนี่ยจะแข็งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ได้ข้อมูลมานะครับเพราะว่าเนื้อไม้ของเขาเนี่ยจะแข็งกว่าทางโมกเวียดนามหรือโมกลาบ้านเรานะครับการขยายพันธุ์นะครับโมกขยายพันธุ์ง่ายนะครับด้วยการตอนกิ่งนะครับเมื่อเราตอนกิ่งมาแล้วนะครับก็สามารถนำกิ่งนั้นมาจัดรากนะครับทำรูปทรงต่างๆได้มากมายนะครับทรงต้นทรงเอี้ยวทรงเอ็นชายทรงตกกระถางหรือนำมาทำเกาะหินก็เหมาะอีกเช่นกันนะครับซึ่งโมกเนี่ยสามารถทำง่ายนะครับเพราะว่าโมกเป็นพันไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างง่ายทีเดียวในเมืองไทยนะครับการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งก็คือการปักชำนะครับปักชำติดเช่นกันนะครับโมกก็สามารถปักชำติดนะครับหรือขุดจากธรรมชาติที่อยู่ริมตลิ่งต่างๆส่วนที่ขุดตามริมตลิ่งเนี่ยนะครับเราก็จะได้เป็นโมกลากหย่งนะฮะอันนี้เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆเลยที่โดนน้ำซัดตลิ่งไปรากเขาก็จะลอยขึ้นมาอันนี้เราก็จะได้รากหย่งจากธรรมชาตินะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดนะครับโมกมีฝักนะครับเมื่อฝักเขาแตกออกเขาจะมีเมล็ดออกมานะครับก็สามารถนำเมล็ดนั้นมาปลูกได้การขุดโมกนะครับไม่ว่าจะขุดจากธรรมชาติหรือเรานำลงดินแล้วนำมาปลูกเนี่ยจะขุดลอดง่ายนะครับแต่ว่าเมื่อเราขุดมาแล้วนะครับเราต้องการให้โมกของเราเนี่ยอยู่รอดได้ง่ายนะครับก็ต้องลดด้วย B1 และผสมยาฆ่าเชื้อราด้วยเสมอนะครับเพราะว่าช่วงที่เราขุดปลูกใหม่นะครับเชื้อรามักจะเข้าไปทางรากระบบรากของต้นโมกนะครับจะทำให้ต้นโมกเนี่ยโอกาสที่จะตายก็มีอยู่นะครับมาจากเชื้อราที่เข้าไปทางรากหรือเข้ามาทางลำต้นนะครับยาเชื้อราก็ดูได้ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปหรือจะใช้ไตรโคเดอร์มาผสมน้ำลดก็ได้นะครับซึ่งไตรโคเดอร์มาสามารถผสมคู่กับ B1 ได้นะในการลดนะครับแล้วก็ช่วงขุดใหม่ก็ควรปลูกแล้วไว้ในพื้นที่ลำไรนะครับเมื่อโมกปลีใบอ่อนแล้วเราค่อยขยับออกไปที่แดดได้ตามปกตินะครับอาการหลักของโมกเลยนะครับซึ่งจะเรียกว่าเป็นโรคก็ได้นะครับจะเป็นใบเหลืองนะครับใบเหลืองเนี่ยเกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับอย่างแรกก็คือขาดปุ๋ยนะครับคือขาดไนโตรเจนนะครับหรือบางครั้งเนี่ยขาดธาตุเหล็กหรือธาตุสังกะสีหรือธาตุอื่นๆเนี่ยพวกจุลธาตุหรือธาตุรองพวกนี้ก็อาจทำให้ใบเหลืองได้นะครับการแก้ไขก็คือให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยทางใบหรือให้ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองไปนะครับพวกนี้ก็จะป้องกันไม่ให้โมกใบเหลืองได้อีกเทคนิคหนึ่งที่แก้โมกใบเหลืองนะครับผมจับแช่น้ำนะครับคือหากระบะแล้วก็นำโมกต้นนั้นไปแช่น้ำเลยให้น้ำเนี่ยมีระดับสูงสักประมาณนิ้วหรือ2นิ้วนะครับให้ที่ติดก้นกระถางเล็กน้อยหรือท่วมก้นกระถางขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราลดน้ำก็จะฉีดน้ำเก่าที่เป็นน้ำแช่ไว้ทิ้งไปหรือทุก 4-5 วันนะครับก็ถ่ายน้ำเก่าทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่สักประมาณเดือนหนึ่งโมกก็จะดูเขียวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขโมกใบเหลืองนะครับโมกใบเหลืองเมื่อเราแก้ไขต่างๆแล้วไม่หายนะครับอาจจะเกิดจากรากฝอยที่มากเกินไปนะครับรากเต็มกระถางแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับรากมากเกินไปเนี่ยมันจะเยอะนะฮะรากจะแน่นกระถางเลยนะครับก็อาจจะทำให้โมกใบเหลืองได้เพราะวัสดุปลูกนั้นหมดสารอาหารไปแล้วนะครับแล้วบางครั้งการที่ดินแน่น
นะครับน้ำไม่ระบายพวกนี้ก็ทำให้โมกดูไม่แข็งแรงได้นะครับการที่เราจะดูว่าดินแน่นหรือไม่แน่นก็คือเราลดน้ำลงไปเนี่ยถ้าน้ำท่วมขังหรือดินลักษณะเป็นเลนอันนั้นคือดินแน่นแล้วต้องทำการเปลี่ยนดินนะครับซึ่งโมกเนี่ยเป็นพันไม้ที่รากฝอยเขาแตกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเลี้ยงโมกไปนะครับปี2ปีหรือ3ปีแล้วแต่ขนาดกระถางนะครับหรือดูจำนวนรากที่อยู่ในกระถางนะครับถ้าเราคุยมาแล้วรากฝอยเยอะเกินไปแน่นเกินไปก็จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนดินนะครับซึ่งการเปลี่ยนดินต้นโมกทำง่ายนะครับเราทำในช่วงที่ต้นไม้ใบแก่เช่นกันนะครับแล้วริดใบเก่าทิ้งนะครับแล้วก็ตัดแต่งรากได้ตามความเหมาะสมแล้วใส่วัสดุปลูกใหม่ไปนะครับอันนี้โมกเปลี่ยนดินง่ายนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่จะลองทำต้นไม้ดูนะครับลองเปลี่ยนดินดูต้นโมกก็เป็นพันไม้ที่น่าทดลองหรือฝึกหัดในการทำของเราใหม่ๆนะครับส่วนการเข้าลวดโมกนั้นเข้าลวดง่ายนะครับเพราะว่าเป็นไม้กิ่งเหนียวนะครับแล้วก็กิ่งดัดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะไว้ลองฝึกมืออีกเช่นกันนะครับโมกนะครับเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆนะครับต้นของเขาเนี่ยจะมีความเก่าแก่และสวยงามขึ้นถ้าเป็นโมกลาหรือโมกซ้อนธรรมดาเนี่ยเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆอยู่ในกระถางครับใบเขาก็จะเล็กลงได้เช่นกันนะครับแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับนี่เป็นข้อมูลต่างๆของต้นโมกครับที่เป็นพันไม้น่าทำบอนไซในลำดับ2ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาพบกันในลำดับ1ต้นตะโกครับพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับ10อันดับน่าเลี้ยงบอนไซในประเทศไทยวันนี้เรามาถึงลำดับที่1ต้นตะโกครับต้นตะโกปัจจุบันนี้ถูกยกว่าเป็นบอนไซประจำชาติของประเทศไทยแล้วนะครับเนื่องจากต้นตะโกเนี่ยเป็นพันไม้ที่อยู่คู่กับประเทศไทยมานานตั้งแต่สมัยบอนไซยังไม่มีอิทธิพลในประเทศไทยนะครับเราทำไม้ดัดกันไม้ดัดหมายความว่าไม้ที่ตัดเป็นกลมๆเป็นช่อกลมๆเป็นกลุ่มๆนะครับที่เราจะเห็นได้ตามวัดตามพระราชวังหรือตามสถานที่ราชการต่างๆนะครับอันนั้นจะเป็นไม้ดัดซึ่งเป็นศิลปะของไทยนะครับเราจะนิยมใช้ต้นตะโกมาทำเป็นไม้ดัดนะครับจะเห็นได้ว่าตะโกเป็นไม้ที่คู่กับประเทศไทยมานานนะครับจนยุคหนึ่งที่เราเริ่มเล่นบอนไซกันเราก็นำตะโกนั้นมาประยุกต์ในการทำบอนไซเช่นกันนะครับตะโกจึงเป็นไม้ยุคแรกๆนะครับที่นำมาทำบอนไซแล้วไม่เคยตกยุคเลยนะฮะถูกเลี้ยงมาตลอดเวลาตั้งแต่ยุคเก่ามาจนถึงยุคปัจจุบันตะโกก็ยังได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลายนะครับด้วยลักษณะของตะโกที่มีใบเขียวเข้มเปลือกดำผิวเนื้อไม้ยังดำและเป็นพันไม้ที่ทนทานหมายความว่าขุดมาจากธรรมชาติแล้วนำมาเลี้ยงในกระถางหรือนำมาดัดตัดแต่งทนทานมากสามารถอยู่รอดได้นะครับตะโกจึงถูกนิยมอย่างไม่เสื่อมคลายในประเทศไทยนะครับตะโกเป็นพันไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าตามหัวไร่ปลายนาแทบจะทั่วประเทศไทยเลยแล้วตะโกในประเทศไทยของเราเองเนี่ยจะมีผิวพรรณที่สวยงามมีลักษณะลำต้นที่บิดงอจากธรรมชาติแล้วก็ผิวพรรณต่างๆเปลือกต่างๆลักษณะใบต่างๆเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาทำบอนไซนะครับตะโกบ้านเรามีอยู่หลายชนิดนะครับแม้ว่าในตัวตะโกนาเองก็ตามนะครับตะโกนาที่ขึ้นจากธรรมชาติผิวก็แตกต่างกันโดยดูได้ลักษณะเด่นๆคือดูที่ใบนะครับใบเขาจะมีใบปลายกลมๆปลายมนๆและปลายใบแหลมๆลักษณะใบแหลมใบหนาใบบางนะครับข้อตาบางต้นอาจจะใบถี่บางต้นข้อตาจะห่างอันนี้เป็นลักษณะต่างๆของตะโกนานะครับที่มีข้อแตกต่างกันไปครับปัจจุบันนี้นะครับตะโกเนี่ยได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะตะโกหนูตะโกหนูนี่จะเป็นตะโกที่กลายพันธุ์มาจากตะโกนานะครับจะมีลักษณะใบที่เล็กกว่าแล้วก็มีผิวพรรณที่เปลือกแตกเกล็ดเล็กกว่าแต่ว่าเกล็ดต่างๆที่แตกออกมาผิวดำเหมือนตะโกเช่นกันนะครับตะโกหนูมีอยู่หลายชนิดมากนะครับเท่าที่ทราบและที่ไม่ทราบอีกมากมายนะครับอย่างเช่นตะโกหนูตัวใบกลมก็มีใบกลมเล็กใบกลมใหญ่ใบกลมเหรียญบาทใบกลมแอปเปิลนะครับแอปเปิลก็มีตัวใบหนาใบบางนะครับมีใบมะขามเรียงนะครับมีมะขามใหญ่มะขามเล็ก
เยอะแยะมากมายนะครับยังมีใบแก้วใบมะปรางใบมะเกลืออันนี้เป็นตะโกหนูเท่าที่พอจะทราบนะครับและยังแยกแยะได้อีกมากมายนะครับปัจจุบันนี้ตะโกได้รับความนิยมมากนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียนะครับเขาจะถือว่าตะโกเนี่ยเป็นไม้มงคลของเขาอีกเช่นกันนะครับเขาจะเรียกตะโกนว่าทองดำนะครับเป็นไม้มงคลของเขาแล้วก็เท่าที่ผ่านมานะฮะประเทศไทยส่งออกตะโกไปเยอะมากนะครับมีพ่อค้าจากประเทศมาเลเซียเข้ามารับซื้อนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมทั้งในมาเลเซียแล้วก็เริ่มกระจายไปที่สิงคโปร์นะครับเนื่องจากตะโกของประเทศไทยเนี่ยมีผิวพรรณที่สวยงามกว่าที่อื่นๆนะฮะแล้วก็มีความหลากหลายนะครับในตะโกที่ขุดจากธรรมชาติของประเทศไทยเองเนี่ยจะได้ทั้งทรงต้นทรงเอี้ยวนะครับทรงตกกระถางแล้วก็ทรงป่าลักเดียวแล้วทรงต่างๆที่ขึ้นมาธรรมชาติบิดงอนะครับปัจจุบันนี้ตะโกได้ถูกพัฒนาอีกนะครับเรานำไปขุดลงใช้เรียกว่าไม้กับชาติหรือตะโกใต้ดินไม้ใต้ดินนะครับก็สวยงามอีกนะครับพอเอาขึ้นมาปลูกแล้วเนี่ยมันจะดูเก่าแก่มากเลยนะครับด้วยธรรมชาติของเขาเองนะครับและตะโกนาแม้ว่าจะมีใบใหญ่นะครับบางครั้งเราก็สามารถนำตะโกหนูชนิดต่างๆมาเสียบเพื่อเลี้ยงให้ต้นตะโกนานั้นนะมีใบที่เล็กลงแล้วก็สามารถทำเป็นบอนไซได้อีกเช่นกันและเมื่อนำมาเสียบแล้วตะโกหนูเมื่อถูกนำมาเสียบนะครับบางครั้งโตเร็วมากโตเร็วเพราะว่าเขาได้โครงสร้างได้ระบบรากที่หากินได้เก่งนะครับก็ทำให้ตะโกนาก็จริงแต่ว่าเป็นตะโกหนูที่ใบสวยงามและราคาไม่ว่าจะเป็นตะโกนาหรือตะโกหนูนะครับมีหลากหลายราคามากตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านอันนี้เป็นตะโกชนิดเดียวนะครับที่มีโครงสร้างหลากหลายมากที่ยังขุดได้จากธรรมชาตินะครับแล้วก็สามารถตอนตะโกหนูนะฮะปัจจุบันนี้จะนิยมตอนตะโกหนูแล้วนำมาลงดินเพื่อให้ได้ขนาดแล้วขุดมาเลี้ยงทำเป็นบอนไซหรือการตอนตะโกหนูเป็นการค้าเพื่อนำต้นเล็กๆไปลงดินอีกเป็นการขยายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของตะโกเลยนะครับที่พันไม้น้อยชนิดมากที่จะสามารถทำได้หลากหลายแบบนี้ทำได้หลากหลายราคาทำได้หลากหลายรูปทรงการนำตะโกมาทำบอนไซนะครับตะโกอยู่ได้ในดินโปร่งนะครับดินโปร่งในที่นี้หมายความว่าดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับเราสามารถนำใบก้ามปูมาหมักแล้วก็มาผสมหินภูเขาไฟหรือใช้ดินขุยไผ่ครับนำมาปลูกตะโกได้หรือบางสูตรนะครับอาจจะใช้เป็นหินภูเขาไฟอินทรีย์วัตถุล้วนๆเลยนะครับก็นำมาปลูกตะโกได้เช่นกันนะครับตะโกเนี่ยโตได้ในดินแทบทุกชนิดนะครับขอให้ดินนั้นระบายน้ำได้ดีวัสดุปลูกนั้นระบายน้ำได้ดีน้ำไม่ท่วมขังนะครับระบบรากของตะโกเขาจะโตเร็วนะครับแม้แต่รากของตะโกเองเขาก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะครับรากฝอยของเขาก็ดำนะครับการตัดแต่งของตะโกนั้นดูแลง่ายนะครับเนื่องจากตะโกเป็นพันไม้ที่กิ่งเหนียวนะครับสามารถเข้าลวดได้ดีนะครับแล้วก็แตกใบง่ายนะครับเมื่อตะโกใบแก่ให้ริดใบทิ้งนะครับเขาก็จะแตกใบใหม่ออกมานะครับแล้วก็ใบใหม่ของเขาเนี่ยช่วงที่เป็นใบอ่อนมันจะสีเขียวอ่อนสวยงามมากนะครับการเปลี่ยนดินตะโกนะครับแนะนำให้เปลี่ยนในช่วงหมดหนาวไปแล้วนะครับมาเข้าเดือนมีนาเมษาเป็นช่วงที่ตะโกงดงามมากนะครับช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่เขาพักตัวโดยธรรมชาตินะครับเราก็จะไม่ต้องให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยเขาก็ไม่กินนะครับเขาก็จะไม่งดงามเท่าไหร่ใบเขาก็จะนิ่งๆไม่ค่อยแทงยอดอ่อนไม่ค่อยเติบโตนะครับจนเข้าเดือนกุมภามีนานะครับตะโกเขาจะงดงามได้ดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมาะในการทำตะโกเข้าลวดช่วงนี้นะครับเหมาะมากนะครับตะโกถูกจัดว่าเป็นพันไม้บอนไซประจำประเทศไทยนะครับนิยมมาหลายยุคหลายสมัยทุกวันนี้นะครับตะโกยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตะโกหนูนะครับเมื่อนำมาทำเป็นกิ่งตอนนะครับราคากิ่งตอนก็ไม่ตกลงมาเลยแม้ว่าจะถูกส่งออกไปจากประเทศมาเลเซียมากมายนะครับนอกจากทำเป็นบอนไซแล้วตะโกต้นใหญ่ๆนะครับเขาก็ยัง
มาขุดทำเป็นไม้ช่อเป็นไม้จัดสวนนะฮะแล้วก็วัตถุดิบของตะโกเนี่ยเท่าที่พอทราบยังมีอยู่นะครับในธรรมชาติในป่าของเอกชนเองอะไรพวกนี้นะครับก็ยังมีการขุดตะโกอยู่ไม้ตามหัวไร่ปลายนาก็ยังมีเยอะอยู่ และมีขนาดที่ใหญ่นะครับตั้งแต่ต้นเล็กยันต้นใหญ่นะครับมีอายุเป็นร้อยปีนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นๆเลยของตะโกนะครับที่ทำให้ตะโกเนี่ยไม่เคยตกยุคขาดจากความนิยมไม่ว่าจะเป็นบอนไซหรือนำมาทำเป็นไม้ประดับไม้ช่อไม้ดัดต่างๆนะครับอันนี้เป็นตะโกนะครับเหมาะสมทุกประการนะครับที่จะเป็นบอนไซประจำประเทศไทยในมุมมองของผมเองนะครับผมจะให้ตะโกกับโมกเนี่ยคู่บ้านคู่เมืองเป็นบอนไซยุคแรกๆของประเทศไทยนานมาแล้วนะไม่เคยเสื่อมความนิยมเลยนะครับไม้2ชนิดนี้นะฮะไม่ว่ายุคไหนจะมีแฟชั่นต่างๆพันไม้ต่างๆที่ได้รับความนิยมนะครับแต่ตะโกกับโมกไม่เคยเสื่อมความนิยมไปจากวงการบอนไซของประเทศไทยเลยนะครับผมยกให้ตะโกเป็นหยินโมกเป็นหยางนะครับเป็นไม้ขาวดำหยินหมายถึงความดำความมืดความมั่นคงนะครับส่วนหยางสีขาวหมายถึงความเคลื่อนไหวความอ่อนโยนนะครับหยินหยางเป็นของคู่กันนะครับในโลกนี้หยินหยางเป็นสิ่งที่สร้างความสมดุลของสองสิ่งที่มีความขัดแย้งกันขาวกับดำซ้ายกับขวามืดกับสว่างนะครับอันนี้เป็นของที่คู่กันนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านของคนเล่นบอนไซผมว่าควรหาตะโกกับโมกหยินและหยางมาเลี้ยงคู่กันครับนี่เป็นข้อดีของต้นตะโกนะครับซึ่งเป็นพันไม้ที่ถูกตั้งว่าเป็นบอนไซประจำชาติไทยด้วยเอกลักษณ์ต่างๆยากที่ประเทศอื่นจะมาเรียนแบบหรือทดแทนได้นะครับอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับของต้นตะโกพันไม้ลำดับหนึ่งพันไม้ที่น่าเลี้ยงสำหรับบอนไซสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับสรุป10พันไม้ที่น่าเลี้ยงทำบอนไซสำหรับประเทศไทยนะครับโดยทั่วๆไปส่วนรวมเลยภาพรวมเลยคือเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายเหมาะสำหรับเลี้ยงมือใหม่มือเพิ่งเริ่มเล่นหรือมือเก่ามืออาชีพนะครับเป็นพันไม้ที่เหมาะสมมากพันไม้บางชนิดเช่นตะโกโมกมะสังหมากเล็กหมากน้อยโพไซไกพวกนี้นะครับเป็นพันไม้ที่ผมใช้คำว่าเป็นอมตะนะครับคือเริ่มเล่นบอนไซในยุคแรกๆเราเล่นพันไม้พวกนี้มาปัจจุบันนี้ก็ยังถูกเล่นอยู่นะครับถูกนำมาเลี้ยงถูกนำมาออกจัดตัดแต่งออกงานประกวดอยู่เห็นได้ประจำนะครับและเป็นพันไม้ที่มีลักษณะเด่นแต่ละต้นจะมีเอกลักษณ์มีลักษณะเด่นที่แตกต่างกันไปเช่นผิวใบมีดอกมีเปลือกมีใบที่สวยงามนะครับมีข้อเด่นแตกต่างกันไปการเลี้ยงง่ายเป็นจุดหลักเลยของ10อันดับพันไม้ที่น่าเลี้ยงครับไม้บางชนิดเรานิยมทำเป็นบอนไซอาจจะเป็นกระแสนะครับขึ้นมาพักหนึ่งแล้วก็หายไปนะครับส่วนพันไม้10ชนิดที่ยกตัวอย่างมานะครับบางชนิดเป็นพันไม้ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่นะครับอย่างเช่นเพมหน้าหรือม่วงเจริญเป็นพันไม้ที่เข้ามาในเมืองไทยได้ประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็สามารถนำมาเลี้ยงมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นที่สามารถทำเป็นบอนไซและผมเชื่อว่าพันไม้ทุกชนิดใน10แบบนี้นะครับจะเป็นพันไม้ที่อมตะและยั่งยืนและจะคู่กับวงการบอนไซตลอดไปครับ